ภูเขาลูกแรกผมว่าก็คือรักชูใจในฉุกเฉินเป็นเวฟแรกเลยที่เห็นถึงความต่างไมล์สโตนที่คิดว่าใหญ่ที่สุดที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าประสบความสำเร็จจริงๆผมว่าน่าจะเป็นแปรลักเดี๋ยวสักวันนึงนะกูจะไปอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้เหมือนกันมึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วยมาอยู่ข้างๆกันพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะมันจัดการกับตัวเองยังไงวิธีวางตัวยังไงกับแฟนคลับหรือว่าคนที่เขาติดตามเราทำยังไงให้ทุกคนยังแฮปปี้ Welcome to Billiken Temple Tour ของผมจริงๆคนทักมาด่าผมทุกวันเลยนะเขาก็แบบเมื่อไหร่จะตัดผมสักทีผมยูนี่มันทุเรศมากคือคนมันติดกับทุกอย่างของเราไปหมดสิ่งที่ต่างที่สุดเมื่อมองย้อนกลับไปตอนที่เข้าวงการหรือประมาณ20คืออะไรสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างที่สุดในวันนี้กับในวันนั้นนะคือผมว่าความตื่นเต้นพอเราเริ่มเห็นแพทเทิร์นของมันต้องหาความเฟรชหรือว่าหาความตื่นเต้นให้กับเราอยู่ตลอดทำไปนานๆมันจะเริ่มอยู่ตัวครับคือผมอาจจะรู้สึกว่าผมเป็นคนที่จุดไฟติดง่ายแต่หมายถึงว่าพอผมไปอยู่ตรงนั้นได้สักพักหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่าผมจะเบิร์นเอาท์ได้ง่ายซึ่งหนึ่งในงานหนึ่งที่พี่เคนสังเกตเห็นหลังๆทำก็คือทำธุรกิจมันก็เป็น business framework ด้วยอะไรเงี้ยมันปลูกฝังให้เราเป็นคนที่เป็นเหมือน opportunity seeker เราถูกเทรนกรูมาด้วย mindset ของการ ideation ตลอดเวลาอะไรเงี้ย mindset ผู้ประกอบการเลยนะแขกรับเชิญวันนี้พิเศษจริงๆนะครับเพราะปกติผมอาจจะคุยกับนักธุรกิจนักวิชาการนักกำหนดนโยบายวันนี้เป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งที่ในมุมมองผมแล้วกันประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีความสามารถหลากหลายที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นคนน่ารักมากคือมาออฟฟิศสแตนดาร์ดหลายครั้งมากเลยเจอทุกครั้งก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ถ่อมตนคนนี้ก็คือบิลกินนั่นเองปรบมือก่อนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับบิลกินเนี่ยเคยนั่งกินข้าวอยู่ร่วมโต๊ะเดียวกับพี่ด้วยครับแล้วเขาก็ไม่ถือตัวอะไรเลยนะทั้งที่อยู่รอบๆเนี่ยก็คือมีทีมงานแล้วก็พวกพนักงานผมเนี่ยล้อมรอบอยู่เต็มไปหมดโอ้สบายมาตลอดถามก่อนเอาง่ายๆตอนนี้ก่อนตอนนี้บิลกินทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินในค่าย Bilkin Entertainment นะครับทำค่ายกับพี่เบลสุพลครับแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยพวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงแม่กูนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะกูไม่กินเนื้อแล้วก็มีทำธุรกิจอื่นๆรอบนอกครับซึ่งสิ่งที่วันนี้อยากจะชวนคุยแล้วก็อยากให้มันต่างออกจากรายการอื่นๆนะก็คือรายการพี่ชื่อ The Secret Sauce ครับไม่รู้เคยดูบ้างหรือเปล่านะก็ดูประจำเลยครับขอบคุณมากครับมันเป็นรายการที่ปกติจะคุยนักธุรกิจแล้วก็จะถอดรหัสนักธุรกิจหรือว่าความสำเร็จของเขาแหละแต่ว่าหลังๆเนี่ยทีมงานเองหรือว่าคนดูเองเนี่ยเขาก็อยากได้วงการอื่นๆด้วยซึ่งจริงบิลกินก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างที่พี่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือเป็นคนอายุน้อย26ใช่ไหมครับ26นะฮะแต่ประสบความสำเร็จเร็วที่สำคัญที่สุดก็คือยังมีการทำงานอย่างหนักในหลายๆวงการแล้วก็เป็นคนที่มีแต่คนรักที่พี่สัมผัสได้นะโอ้ขอบคุณครับพี่ซึ่งอันนี้คิดรู้สึกแบบเฮ้ยทำได้ยังไงในทุกๆอย่างไปหมดเลยอันนี้น้องๆเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยๆคุยแล้วกันเนาะได้ครับพี่อันดับแรกพี่ว่าถ้าจะได้เข้าใจบิลกินอาจจะเคยเล่ารายการอื่นไปบ้างแล้วแต่ว่ามันต้องเข้าใจแบ็กกราวด์ชีวิตบิลกินสักเล็กน้อยแล้วกันนะบิลกินเติบโตมายังไงก็จริงๆผมโตมาในครอบครัวแบบจีนจ๋าเลยครับก็เป็นครอบครัวอยู่กันเป็นกงสีครับแล้วก็ที่บ้านก็ทำธุรกิจค้าขายทั่วไปเลยแล้วก็ผมว่าผมเติบโตมาใน mindset ที่ส่วนใหญ่เหมือนว่าพ่อแม่กงมาเขาก็จะอยากให้ลูกหลานโตมาเป็นแบบเป็นพ่อค้าเป็นเฒ่าแก่เขาชอบใช้คำนี้ว่าโตมาเป็นเฒ่าแก่อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเด็กก็เรียนโรงเรียนชายล้วนแล้วก็วันหยุดก็ส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามให้เราไปช่วยงานที่บ้านไปแบบไปดูโรงงานไปอยู่กับคนงานแบบให้เรียนรู้งานเหมือนกับเสมียนคนนึงคล้ายๆหลานมากเหมือนกันเนาะมีความก็คือมีครอบครัวใหญ่ๆครอบครัวใหญ่ครับมีอาซ้ออาเจกอาโกอาอีอะไรอาม่าอากงอะไรแล้วก็จะมีวันรวมญาติใหญ่ที่แบบเป็นพี่น้องมากเจอกันแบบที่เจอเยอะๆซึ่งผมเคยเห็นรูปอยู่คือบันไดล้นเข้ามาซึ่งก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ถึงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นทุกปีครับแล้วก็สอนให้รู้จักการทำธุรกิจซึ่งตอนเด็กๆชอบไหมหรือว่ามีความอินอะไรกับสิ่งที่เขาสอน
จริงๆผมโตมาผมรู้สึกเหมือนมันเป็นหน้าที่เลยอะจริงๆแล้วที่บ้านผมในเจเนอเรชันผมครับพี่น้องผมหรือแม้กระทั่งแบบลูกพี่ลูกน้องผมอะคือทุกคนจะต้องเรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับ business หมดอะไรเงี้ยทั้งตรีหรือโทอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่ในแวดวงของการทำธุรกิจหรือว่าอะไรที่มันแบบเกี่ยวข้อง ครับ เรียนผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับ อีกเส้นทางหนึ่ง มา ก่ อี อน กเส้นทางหนึ่งครับ ใช่ครับซึ่งเมื่อกี้หลายคนอาจจะพอทราบแล้ว ครับ เรื่องราวก็คือ ครับ ไปที่นาดาวก่อน ครับใช่ ถูกไหมฮะหลังจากนั้นก็มันยังไงมันสนุกมากก็เลย เดินทางไปต่อกับโอกาสนี้ ฮะ ถูกไหมฮะ ก็จริงๆ ตอนแรกมองเป็นเหมือนฮ็อบบี้มากกว่าครับเพราะว่าจริงๆ แล้วตอนนั้นช่วงม .4 ม .5 พอดีผมเข้าคณะอินเตอร์มันก็จะเหมือนใช้คะแนน SAT อะไรเงี้ย ครับ เหมือนมันก็จะสอบเก็บคะแนนไว้ก่อนได้ พอเราได้คะแนนที่เราเหมือนอยากได้แล้วอะครับในช่วงเวลาประมาณแบบม .5 ม .6 เราก็เหมือนว่าง เราก็เลยเหมือนกับว่าลองหาอะไรทำดูแล้วสุดท้ายก็เลยเหมือนไปอยู่ที่นาดาว แล้วก็เหมือนได้ค่าขนมด้วยได้สนุกด้วยก็รู้สึกว่ามันก็ดีแต่พอทำแล้วเหมือนกับว่าพอยิ่งเข้าไปก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเหมือนไปปลุกมุมอีกมุมหนึ่งที่พอเราโตมาเราอาจจะไม่เคยเหมือนกับว่าพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเลย ครับปลุกอะไรในตัว ชอบอะไรที่สุดที่ทำให้ยังเดินเส้นทางนี้มาจนถึงวันนี้ ผมรู้สึกว่ามันท้าทายตัวเองดีครับมันท้าทายตัวเองดี แต่ละ achievement ที่เราได้แต่ละก้าวที่เราเริ่มเดินอะไรเงี้ยเราเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นก้าวที่ให้ความรู้สึกใหม่กับเราเลยกันหมายถึงว่าผมว่าการไปช่วยที่บ้านทำธุรกิจหรือว่าหมายถึงว่าการอยู่ในแพทเทิร์นนะผมว่ามันก็สนุกแบบหนึ่งแต่พอมาอยู่นาดาวอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราได้ไปเห็นแองเกิลอื่นๆได้ลงไปลองทำได้ลงไปลองทำพิธีกรไปถ่ายโฆษณาไปทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีกรอบดีมันเหมือนมีกรอบแต่ไม่มีกรอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันมีหลายๆอย่างให้เราแบบไป explore ได้ ก็คือสนุกที่ได้ลองอะไรใหม่ ครับ ๆ สนุกที่ได้ท้าทายตัวเอง ครับ กับงานหลากหลายรูปแบบ ฮะ ถูกไหมฮะ ซึ่งพอทำไปเนี่ยผมคิดว่าก็มีมายสเตนหลายมายสเตน ครับ ที่ทำให้บิลกินแบบดังขึ้นมา ครับ ตอนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบดัง หรือว่าประสบความสำเร็จในขั้นต้นภูเขาลูกแรก ขอแค่ได้ไออุ่นจากเธอได้ไหม บอกความรู้สึกข้างในก่อนหน้าหนาวคราวนี้จะผ่านไป ภูเขาลูกแรก ผมว่าก็คือรักชุดใจนายฉุกเฉิน ครับ ตอนนั้นก็ผมว่าเป็นเวฟแรกเลยที่เห็นถึงความต่างอะไรเงี้ยพอแบบเริ่มแบบมีโอกาสดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยเริ่มได้ไปมีพรีเซนเตอร์ไปออกอีเวนต์หรือว่าแบบเริ่มแบบผมจำได้เลยไปออกไปข้างนอกไปอีเวนต์แล้วก็แบบเริ่มมีแฟนคลับ เริ่มแบบเดินสายทำนั่นทำนี่แบบผมว่าอันเนี้ยคือเวฟแรก ครับ เลยที่ชัดๆว่าหมายถึ ครั ง บ ว่าจากเหมือนเรียกว่าเป็นเทรนนีแล้วกันของนาดาว ขึ้นมาเริ่มแบบสเต็ปอัพขึ้นมาสเต็ปหนึ่งเลยครับ แล้วรู้สึกยังไง เพราะว่าบางคนก็ต้องยอมรับว่าใช้เวลาเป็น 10-20 ปีนะ ฮะ กว่าจะถึงจุดที่ขึ้นมามีแฟนกับตัวของบิลกินต้องยอมรับว่าก็เร็ว ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสีย ครับ ใช่ไหมข้อดีก็คือเนี่ยถ้าเกิดเรา grab โอกาสนี้ได้แล้ว ฮะ ไปต่อ แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะซึ่งเราก็เห็นมาบ้าง พอได้มาแล้วปรับตัวไม่ทันกับสิ่งนั้นอาจจะหลงละเลงอะไรเงี้ยตอนนั้นบิลกินจัดการกับชีวิตตัวเองยังไง ผมจริงๆผมค่อนข้างโชคดีอะไรเงี้ยคือพอผมอยู่นาดาวครับจริงๆแล้วผมมีเหมือนพี่ๆคอยช่วยคิดช่วยแบบประมวลผลเยอะอะไรเงี้ยพอทุกอย่างมันแบบมันลุมเข้ามาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วพอผมว่าความพิเศษของนาดาวคือเหมือนเราอยู่กันแบบพี่น้องอะครับหมายถึงว่าทั้งผมเองหรือว่าพี่ๆที่เป็นเหมือนศิลปินรุ่นพี่รวมถึงแบบทีมผู้จัดการทีมงานหรือพี่ยงหรือว่าคนที่อยู่ในนาดาวเราจะรู้สึกว่าเราช่วยกันคิดช่วยกันทำอยู่ตลอดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเด็กนาดาวจะไม่ค่อยมีใครแบบเสียคนเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะค่อนข้างมีเหมือนมีพ่อมีแม่อีกคนหนึ่งมีพี่มีน้องอีก ขนาดนั้น อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในคอมมูนิตี้นั้น ครับ แล้วเหมือนกับว่าเราก็จะค่อนข้างบางทีมันก็จะมีอะไรที่มันขัดใจเราบ้างเราอยากจะไปลองนั่นลองนี่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอมาถึงตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเขาอะ treat เราเหมือนครอบครัวจริงๆอะไรเงี้ย แต่เรามีอารมณ์แบบอยากจะวัยรุ่นอะแบบฮอร์โมนมันพุ่งพ่านแบบ โอ้ยผมว่ามีทุกคน คือมองภายนอกดูเป็น ฮะ คนแบบซอฟๆนะ ฮะ จริงๆ ข้างในมีอะไรที่แบบรู้สึกซนไหมหรือว่าอะไรที่มันผมใช้คำว่านอกกรอบทำอะไรเคยผิดพลาดอะไรแบบนี้ที่เราเป็นบทเรียนกับตัวเองบ้างไหมครับ จริงๆผมจะค่อนข้างแบบ
เชื่อฟัง เป็นศิลปินที่เชื่อฟังเลย อันนี้ยอมรับกับตัวเองว่า ใช่คือ ซึ่ง ผม เป็นพื้นฐานตัวเองก็เป็นคนประมาณนั้นอยู่แล้ว ค่อนข้างถ้าจริงๆแล้วผมจะเลือกเชื่อคนอะไรเงี้ยหมายถึงว่าถ้าผมอยู่กับคนที่ผมรู้สึกว่าผมเชื่อใจเขาแล้วหมายถึงว่าเขาหวังดีกับเราแล้วเขาจะมอบสิ่งดีๆให้เราผมรู้สึกว่าผมจะค่อนข้าง stick to คนนั้นมากอะไรเงี้ยซึ่งหลังจากนั้นก็มีอีกหลายมายสโตนที่คิดว่าใหญ่ที่สุดที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าประสบความสำเร็จจริงๆคือตอนไหนผมว่าน่าจะเป็นแปลรัก มองกูทำเฮียอะไร แล้วมึงมองกูทำไมอ่ะ มองกูทั้งวันเลยสัตว์ แล้วมึงจะทำไมอ่ะมึงตั้งใจเรียนดีกว่าไหมคะแนนมึงแค่นี้อ่ะมึงสอบไม่ติดหรอก ตาใจมึงแล้วใช่ไหม คือกูก็อยากขอโทษ คือถ้ากูไม่ทักมึงก่อนอะมึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ปะ ให้กูติวจีนให้ไหม คือถ้าเกิดว่าจากเริ่มต้นมาถึงรักสุดใจขึ้นมาอย่างนี้จากแปลรักนี่ผมว่าขึ้นมาอีกเวฟหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆไม่ได้มีช็อตกระโดดใหญ่ๆสิ่งที่แปลรักมันมอบโอกาสอื่นๆให้กับเราครับผมว่าน่าจะเป็นแปลรักที่ใหญ่ที่สุดซึ่งตอนนั้นอาจจะย้อนกลับไปประมาณกี่ปีแล้วนะครับประมาณ 5-6 ปีแล้ว5-6 ปีอาจจะช่วยถอดบทเรียนในตอนนั้นนิดนึงเนาะว่าตอนนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะมันจัดการกับตัวเองยังไงตัวเองรู้สึกยังไงกับมายสโตนที่ได้มาตรงนั้นแล้วบทเรียนที่ได้คืออะไรจริงๆผมไม่ได้จัดการอะไรมากเลยจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าผมแค่เหมือนโอบรับมันมากกว่าอะไรเงี้ยคือพอมันมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมีงานดีๆเข้ามาแล้วหมายถึงว่าตัวเราเองก็เหมือนสเต็ปอัพขึ้นมาในหลายๆแองเกิลของตัวเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างตกใจแต่ในภาพรวมผมรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาคิดขนาดนั้นนะมันไม่มีเวลาคิดขนาดนั้นจริงๆแล้วเหมือนช่วงนั้นแบบทำงานแบบโอ้โห7 วันต่อสัปดาห์เช้าต่อดึกทุกวันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างหมกมุ่นอยู่กับการเดินไปข้างหน้ามากกว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกว่าต้องคิดอะไรขนาดนั้นเท่าตอนนี้นะครับคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าตอนนี้คิดเยอะขึ้นตอนนี้คิดเยอะขึ้นนะครับตอนนั้นเรารู้สึกว่ามีอะไรเข้ามาเราก็ทำแล้วก็ผมว่าในตอนนั้นพอเราอยู่ค่ายมันค่อนข้างสบายในมุมที่ว่ามันมีคนจัดการอะไรให้เราเยอะแล้วก็เหมือนเรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดเต็มที่กับทุกๆอันที่มันเข้ามามากกว่าอีเวนต์ในช่วงเวลานั้นหรือว่าสิ่งที่มันตามมาหรือคอนซิเควนซ์เหล่านั้นนะเราไม่ได้ไปมองย้อนขึ้นด้วยซ้ำว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราประสบความสำเร็จมากขึ้นแค่ไหนเพราะว่าเราแค่เรื่องของวันนี้ของพรุ่งนี้อีก2 วันแค่นั้นผมว่ามันก็แบบโอ้โหเวมสุดๆนะแต่หลังจากนั้นเข้าใจว่าก็เติบโตขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คิดเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรทำให้คิดแบบนั้นทำไมต้องคิดเยอะขึ้นและอะไรที่ออกมาทำของตัวเองอะไรมากมายคือถ้าสังเกตข่าวของบิลกิ้นก็จะเห็นมีการออกมาจัดการชีวิตตัวเองในหลากหลายรูปแบบมันเกิดจุดเปลี่ยนอะไรเหรอครับที่ต้องทำแบบนั้นเลยผมว่ามันก็จากประสบการณ์แล้วประสบการณ์พอเราได้ลองทำเลยหลายๆอย่างมากขึ้นได้รู้จักตัวเองมากขึ้นพอรู้จักตัวเองมากขึ้นเราก็จะเริ่มรู้ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะลงไปลึกกับมันมากขึ้นเลยอยากจะทำมันอีกเราจะทำในแง่มุมอื่นๆอะไรเงี้ยกับบางอันที่เราไปทำแล้วรู้สึกว่าโอ้โหทรมานใจจังเลยมีเหมือนกันมีบ้างครับบางอันเราก็จะรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเลยหมายถึงว่าตอนที่เราลงไปทำเราก็รู้สึกไม่มีความสุขพอมันผ่านมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามองย้อนไปมันก็เป็นงานที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นตัวเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็จะเริ่มสกรีนมากขึ้นเริ่มแบบแม่นกับงานหรือสิ่งที่เราจะทำมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งถามวันนี้เลยแล้วกันพอเราค่อยๆเติบโตเรียนรู้วันนี้ทำอะไรอยู่บ้างแล้วอะไรที่รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองที่สุดอะไรที่ยิ่งทำยิ่งแฮปปี้อยากจะลงลึกเมื่อกี้ที่บอกอะไรคือสิ่งที่เป็นบิลกิ้นเฟเวอริตที่สุด'Cause nobody knows so we grow with flow จริงๆเป็นคำถามแบบที่ตอบยากมากเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นสิ่งที่ผมได้ค้นพบกับตัวเองในวันนี้คือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนอยู่กับสิ่งเดียวแบบไปตลอดกาลแบบไปเรื่อยๆไม่ได้คือผมรู้สึกว่าในปีหนึ่งของผมอย่างตัวผมเองผมต้องรู้สึกว่าผมต้องทำงานหลายๆรูปแบบพาตัวเองไปอยู่ในหลายๆโพสิชันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่คือผมอาจจะรู้สึกว่าผมเป็นคนที่จ
จุดไฟติดง่าย แล้วพอจุดไฟติดง่ายปุ๊บไฟผมมันจะลุกขึ้นเร็ว แต่หมายถึงว่าพอผมไปอยู่ตรงนั้นได้สักพักหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่าผมจะเบิร์นเอาท์ได้ง่าย โอ้ แต่หมายถึงว่าวิธีการแก้เบิร์นเอาท์ของผมคือผมจะไปทำอย่างอื่น ไปทำแง่มุมอื่นๆ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะพอเราห่างจากสิ่งที่เราเบิร์นเอาท์อ่ะ ครับ ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นตัวเราแล้วเรารักมันจริงๆอ่ะพอผ่านไปสัก2 เดือน 3 เดือนหรืออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราจะเริ่มอยากกลับมาทำมันละเราจะเริ่มอยากกลับมาทำมันเรื่อยๆอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างได้ไหมครับเช่นกิจ จ กรรม ริงๆช่วงที่ผมสิ่งที่ผมทำอยู่เป็นเรียกว่าเป็นแพทเทิร์นเลยก็ได้ในช่วงแบบหลายปีที่ผ่านมาผมก็จะมีทำงานแสดง ครับ มีทำเพลง อืม แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเป็นพวกงานบริหารบทครีเอทีฟอะไรเงี้ย อืม ในอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วงที่เหมือนกับว่ามันจะมีที่ค่ายมันก็จะมีช่วงทำแล้วก็จะมีช่วงคิดที่เหมือนกับว่าเอากลับมาประมวลผลรวมถึงไม่ได้ว่าในพาร์ทอื่นๆที่ผมไปอาจจะมีไปทำกับเพื่อนผมบ้าง หรือว่าบางทีก็ ที่เป็นผู้บริหารค่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่บางทีก็รู้สึกว่าพยายามจะหา opportunity ใหม่ อืม ๆ ลองคิดลองมาแบบลองมาม่วนคิดทำอะไรใหม่ ๆ บ้างอะไรเงี้ย อยากจะลองแบบทำสตาร์ทอัพทำอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยคือผมสำหรับผมจะมีเพลงแสดง ครับ แล้วก็งานคิด งานคิด งานที่เราได้ใช้สมองแบบนั่งใช้สมองนั่งคิดจริง อ๋อเขาเป็นนักแสดงเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักคิด ๆผมว่ามันของผมนะที่ผมรู้สึกว่ามันจะวนลูปอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยคือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนานๆ เราจะรู้สึกว่า โอ้ย อ๋อสมมุติว่าเราร้องเพลงไปนาน ค่ะ ๆเราก็จะเริ่ม เราจะเริ่มคิดถึงงานแสดง หรือต้องเข้าพิธีแต่งงานกับเข้านา เราจะเริ่มคิดถึงงานแสดงพอเราไปทำงานแสดงได้สัก 3-4 เดือนเล่นหนังสักเรื่องหนึ่งเนี้ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหอยากพักจากงานแสดงสักพักหนึ่ง อยากแบบเริ่มคิดถึงการร้องเพลง on stage เริ่มคิดถึงแบบการแบบไปนั่งคิดบ้างอะไปนั่งแบบใช้สมองบ้างอะไรเงี้ยพอนั่งคิดแล้วรู้สึกว่าอยากออกไปข้างหน้าแล้วอยากไปออกกองบ้างอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกหลายๆแบบที่เหมือนจริง ๆ แล้วแต่ละอันมันเป็นเหมือนการเบรกจากอีกอันหนึ่งแล้วเป็นการพักอีกอันหนึ่งพอมาอีกอันหนึ่งปุ๊บเราไปทำอีกอันหนึ่งมันเหมือนเราพักอันนี้ไปทำอันนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นเริ่มเห็นแพทเทิร์นของตัวเองว่าหมายถึงว่าในช่วงแบบ 5-6 ปี 7 ปีที่ผ่านมาตัวเราหมายถึงว่าทำงานยังไง ความรู้สึกข้างในมัน drive ยังไงอะไรเงี้ย เข้าใจแล้ว ฮะ ซึ่งนั่นทำให้เราเห็นบิลกินทำหลายบทบาท ฮะ เหตุผลหนึ่งเพราะเราอาจจะขี้เบื่อ ขี้เบื่อใช่ เปลี่ยนแต่ก็ทำได้หลายอย่างด้วย ก็แฮปปี้กับทุกๆอย่างที่ ก็ ทำ สนุกที่จะเรียนรู้เลย ครับ นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เล่าบอกว่าเรา ฮะ เติบโตวันนี้ 26 รู้จักตัวเองมากขึ้น ฮะ สิ่งที่ต่างที่สุดเมื่อมองย้อนกลับไปตอนที่เข้าวงการหรือประมาณ 20 คืออะไร วันเนี้ยในตัวตนของเราเพราะจริงๆ ถ้าพูดตรงๆ 26 ก็ยังเด็กนะ ฮะ ถ้าไอพี่ย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองนะ ฮะ เกือบรอบหนึ่งเนี่ยเข้าไป ฮะ 26 ยังเป็นนักเขียนตัวเล็กๆ อยู่เลยอะแล้วก็ทำเป็นอยู่อย่างเดียว ฮะ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรที่แบบจะทำธุรกิจจะใฝ่ฝันอะไร ฮะ บริหารจัดการชีวิตตัวเองก็ห่วยแตกมากเลยคือ เมื่อเทียบพี่วันนี้26กับบิลกินเนี่ย ฮะ มันพี่คิดว่าเด็กสมัยเนี้ยเติบโตเร็วมากเก่งมาก ครับ อย่าเลยอยากถามว่าพอบิลกิน26เนี่ยคิดว่าตัวเองเติบโตเร็วมากสุด คือผมรู้สึกว่าความสนุกของการได้ลงไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าลงไปเรียนรู้อะไร ครับ ใหม่ๆอะมันคือการที่เราได้ค้นพบสิ่งใหม่ที่มันเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างที่สุดในวันนี้กับในวันนั้นน่ะคือผมว่าความตื่นเต้นหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเข้ามาแล้วแบบทุกอย่างเป็นสิ่งใหม่มันคือการเรียนรู้หรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา eager to learn นะครับเหมือนในทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราพอเราเริ่มเห็นแพทเทิร์นของมัน เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราต้องบาลานซ์กับการที่เรารู้เราเห็นแต่หมายถึงว่าเราต้องหาความเฟรชหรือว่า เข้าใจละ หาความตื่นเต้นให้กับเราอยู่ตลอดเวลา คือเหมือนมันทำไปนานๆ มันจะเริ่มอยู่ตัว ครับ ใช่ไห ใช่ ม ครับ คือการแสดงร้องเพลงมันจะเริ่มรู้ว่า ฮะ มาแนวนี้แหละ ฮะ เป็นแพทเทิร์น ฮะ แต่ว่าบิลกินคิดว่าทำแบบนั้นน่ะไม่ได้แน่ถ้าเป็นอย่างนั้นไปเรื่ ใช่ อย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า เราต้องหาแง่มุมในการปลุกไฟตัวเองอยู่ตลอดเวลา หาของใหม่หาอะไรก็ตามที่มันทำให้เราตื่นเต้นตลอดเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยซึ่งผมรู้สึกว่าพอเราเดินทางมาถึงวันเนี้ย ครับ มันยากขึ้นเรื่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ กับการหาความตื่นเต้นในสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน อย่างยกตัวอย่างเช่น อันนี้น่าเข้าใจว่าน่าจะเปิดเผยได้คอนเสิร์ตใหญ่ ค่ะ ในปีหน้าเห็นหินมานิดนึงแล้ว ครับ อันนี้อะไรคือตื่นเต้นใหม่ ก็จริงๆผมว่าอย่างแรกมันคือเซตเพลงแหละเซตเพลงในอัลบั้มที่มันลีดมาสู่คอนเสิร์ตใหม่ แล้วก็มากไปกว่านั้นมันคือพัฒนาการในตัวเราเองอะครับ อ
คือผมรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราจัดคอนเสิร์ตอะเราต้องมีอะไรใหม่หมายถึงว่าเราต้องมีมันอาจจะไม่ได้เป็นเพลงใหม่โชว์ใหม่หรืออะไรที่เป็นรูปแบบใหม่ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าตัวเราเองเราต้องรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปจากวันนั้นที่เราเคยทำเพราะว่าพอเราเป็นคอนเสิร์ตใหม่ธีมใหม่โชว์ใหม่มันเหมือนกับว่าตัวเราเองมันต้องเป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยในมันก็จะลีดมาสู่ในพาร์ทของการวางโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้ผมมองโชว์เป็นหนังเรื่องหนึ่งแล้วกันหมายถึงว่าเราจะทำยังไงให้หนังเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นหนังเรื่องเดิมหรือเป็นหนังเรื่องใหม่ที่เป็นวิธีการเดิมอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าเราต้องคิดใหม่ใช่ครับซึ่งก็ยากนะยากครับคือมันยากสำหรับคนทำงานสร้างสรรค์เหมือนกันงานเขียนหรืองานพอดแคสต์เนี่ยต้องยอมรับว่าเวลาทุกท่านดูอยู่เนี่ยของเดิมที่ทำได้ดีอยู่แล้วทำเหมือนเดิมเขาจะรู้สึกเบื่อนะใช่ครับแล้วมันก็จะแบบอยากได้ของใหม่ๆยิ่งยุควันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากบิลกิ้นทำยังไงให้ตัวเองผมใช้คำว่ายังแคชอัพหรือว่าพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาเช่นแบบไม่รู้เหมือนกันว่าเบื้องหลังคนอาจจะไม่รู้หรือเปล่าว่าบิลกิ้นก่อนนอนอ่านหนังสืออะไรหรือว่าดูอินสปิเรชันหนังคอนเสิร์ตไอดอลคือใครเพื่อเติมอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเราต้องทำแบบนั้นไหมครับหรือทำอะไรจริงๆผมเกิดมาผมไม่เคยอ่านหนังสือเลยพี่แบบไม่เคยแบบอ่านหนังสือได้จบเล่มอะแบบจริงๆคือหมายถึงว่าผมเหมือนแต่ก็เรียนเก่งตอนเด็กผมจะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราเจอพ่อเจอแม่เจอครูหรือเจอคนรอบตัวอะไรเงี้ยทุกคนจะบอกว่าเราต้องอ่านหนังสือไม่งั้นเราจะไม่มีความรู้ใหม่ๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามีช่วงนึงผมไม่อ่านหนังสือไม่ได้ช่วงนึงทั้งชีวิตเนี่ยผมไม่เคยอ่านหนังสือเลยแต่ผมชอบฟังหมายถึงว่าผมก็รู้สึกว่ามันแต่ฟังได้นานฟังได้นานก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วผมฟังข่าวทุกวันฟังข่าวทุกวันฟังสแตนดาร์ดป่ะครับฟังครับทั้งป๊อปทั้ง Secret Sauce ก็ฟังครับเมื่อคืนเพิ่งฟังอะไรนะชีวิตติดแกรมอะไรกระเป๋าติดลบอะไรนะรายการคีย์เมสเสจฟังแล้วคีย์เมสเสจที่ชอบมากแล้วก็ต้องฟังข่าวบ้านเมืองที่เป็นข่าวแบบหมายถึงว่าอะไรตามที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังข่าววิเคราะห์ฟังข่าววิเคราะห์แล้วก็นอกนั้นมันก็จะเป็นพวกอินดัสทรีที่เราแบบอยากจะดูเป็นพิเศษอะไรเงี้ยอย่างเช่นF&B หรือว่ายานยนต์อะไรเงี้ยหรือว่าฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้จะรู้สึกว่ามันก็จะมีความไลฟ์สไตล์มากขึ้นเผื่อเราจะเห็นอะไรใหม่ๆอินโนเวชันอะไรใหม่ๆมาอินสปายไอเดียในการไอเดียชันอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยแค่นี้ไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วครับฟังเยอะขนาดนี้นะก็ฟังเรื่อยๆก็จริงๆชอบรู้สึกว่าเหมือนพยายามตั้งเป้ากับตัวเองว่าต้องฟังข่าวไม่รู้ว่าเรียกข่าวไหมบางทีมันเป็นเหมือนแบบอะไรก็ได้จะเป็นสาระอะไรที่เป็นสาระให้ได้แบบก็อาบน้ำเนี่ยต้องฟังครึ่งชั่วโมงแล้วก็หลังอาบน้ำก็คือช่วงที่แบบเป่าผมทาครีมอะไรเงี้ยก็อีกครึ่งชั่วโมงต้องได้ชั่วโมงนึงสุดยอดที่ใช้เวลาเป็นประโยชน์มากใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะได้ไม่อัปเดตนะครับแล้วผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าอีเวนต์แบบเรียนมีเฟรมเวิร์กอะไรมาจากมหาลัยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าพวกนี้มันจะมาเข้าล็อกสิ่งที่เราคิดอยู่ตลอดเวลาซึ่งไอ้ฟังแบบนี้มันมาเกี่ยวกับงานเราไหมมันช่วยไหมอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าสมมติฟังข่าวฟังSecret Sauceคีย์เมสเสจเกี่ยวกับร้องเพลงไหมนะเกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างนะเกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างบางทีผมว่ามันเป็นซอฟต์สกิลที่แบบที่เรารู้สึกว่ามันอีเวนต์มันไม่ได้เกี่ยวโดยตรงอะแต่ผมรู้สึกว่าในบริบทภาพรวมอะมันต้องรู้หรือแม้กระทั่งมันไม่ได้เป็นเรื่องของอินดัสทรีเราอะแต่หมายถึงว่าบางทีอะเรามี mindset ของการทำงานแบบนี้ทำ business ที่อยู่ในอินดัสทรีนี้แต่ว่าเราไปเสพข่าวอินดัสทรีไปเห็นอินโนเวชันอื่นๆเลยผมรู้สึกว่าบางทีอ่ะมันเชื่อมโยงและเกิด value ใหม่ๆได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นคนใฝ่หาความรู้มากนะเนี่ยก็ไปเรื่อยๆฟังมาตลอดแบบนี้ซึ่งคิดว่าน่าสนใจเพราะว่าปกติที่เราเห็นเนี่ยคนก็จะสนใจวงการตัวเองแต่ของบิลกิ้นเนี่ยคือฟังหลากหลายซึ่งมันเป็นความชอบด้วยแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองด้วยผสมกับเอามาใช้ในงานร้องเพลงงานการแสดงอะไรทั้งหมดด้วยน่าสนใจมากเลยจริงๆงานแสดงนี่แบบเต็มเลยพี่ผมจำได้ไม่รู้ทุกคนจำได้ป่ะน่าจะเลือกตั้ง2 ครั้งก่อนมั้งบิลกิ้นเคยเหมือนแบบโพสต์สตอรี่แชร์จากเดอะสแตนดาร์ดแล้วคนก็แคปไปเยอะมากเลยแล้วเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรสนใจไหมสนใจครับเหรออยากจะพูดอะไรสักหน่อยไหมก็
รอเลือกตั้ง รอเลือกตั้ง หรือแบบในฐา ค นะ รับ ที่เป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วกัน ถ้าเราไม่อิงการเมืองเนาะ ครับ เราก็จะเห็นคนรุ่นใหม่แบบเขาเรียกว่าอะไรสิ้นหวังอะ ฮะ เบื่อ ฮะ สถานการณ์ต่าง ครับ ๆเนาะแล้วก็ทำไมประเทศไทยมันไม่ไปไหน ฮะ ซึ่งบิลกินคิดยังไงอย่างนี้ในฐานะคนคนหนึ่งเราสิ้นหวังไหมหรือเราเห็นเพื่อนๆบรรยากาศมันเป็นยังไงอาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดข่าวก็ได้ครับ เราเติบโตมาผมว่าผม 20 ปี รู้เรื่องสัก 10 ปีอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้นานมาก ครั นะ บ แต่ผมรู้สึกว่าอีเวนต์ในช่วงเวลานี้เราจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นของสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวอะไรเงี้ยว่ามันเกิดสิ่งนี้แล้วมันก็จะไปจบแบบนี้ เสร็จปุ๊บมันก็จะวนไซเคิลนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือก็จะเรียกว่าสิ้นหวังก็ได้นะพี่ อุ้ย หมายถึงว่า จริงปะ หรือคุ้นชินแล้วกันผมใช้เขาแบบให้มันดู ชินชาอะไรอย่างงี้ ชิน ใช่ไหม ชาเราจะรู้สึกว่าโอเคมันเป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะกลับมาอีกอะแต่ไม่รู้สึกว่าเป็นความคุ้นชินที่เรารู้สึกว่าเราชอบหรือว่าอยากไม่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะทุกครั้งที่เราเห็นคนลุกขึ้นมาพูดลุกขึ้นมาสู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเติมไฟที่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยมันยังมีคนที่คิดและเป็นหัวเรือที่คอยนำพาความเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าถ้าแบบเราพ่วงขบวนไปได้เราก็จะอยากไปด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ก็ผมว่าอยากเห็นประเทศไทยเป็นยังไงมากสุด เอาแบบบางมุมเฉพาะของตัวเองก็ได้นะ อาจจะอยากทราบทัศนคติอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไร ผมรู้สึกว่าผมใช้คำว่าตรงไปตรงมาแล้วกัน ตรงไปตรงมาแล้วกันผมรู้สึกว่าภาพรวมของประเทศมันไม่ค่อยตรงไปตรงมา เราจะเห็นอะไรที่มันขุ่นมัวๆอะไรที่มันแบบเหมือนมีคำตอบแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ชัดๆบางทีก็เหมือนไม่มีคำตอบบางทีมันก็ถูกข้ามไปเลยก็มีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นความไม่ชัดเจนที่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันชัดเจนซึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความน่าเบื่อมั้งเวลาที่เราดูข่าวหรือเราได้รับสารอะไรจากทางการหรือว่าคนส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้อะไรที่ชัดเจนหรือตรงไปตรงมาขนาดนั้นแล้วก็หมายถึงว่าแม้กระทั่งเรื่องของรูปแบบโครงสร้างหรือว่าเรียกว่าเมคานิกของสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะค่อนข้างมีเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคแต่มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดเลย ครับโอ้พี่กิ้งก็เป็นคนสุภาพนะเขาพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรปณีประนอมแต่ว่าฟังแล้วรู้แหละว่าต้องว่าเห็นอะไรเนาะแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นซึ่งผมว่ามันเป็นตัวแทนได้แล้วผมถามงี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆบิลกิ้นก็ถือเป็นคนที่มีอิทธิพลเนาะหรือว่ามี power มีคนตามเยอะมีอะไรต่างๆถ้าแบบสมมติเฉยๆนะเป็นไอเดียว่าได้สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรได้สัก1 ถึง 2อย่างอยากสร้างอะไรจากพลังที่ตัวเองมีไหมอยากเปลี่ยนแปลงอะไรคือผมรู้สึกว่า connect the dot ของโครงสร้างที่เรารู้สึกว่ามันสามารถทำให้มัน organize สร้างสรรค์แล้วเกิด value ที่มันดีกว่านี้ได้มากๆเลยผมรู้สึกว่าอย่างในพาร์ทของตัวผมเองแล้วกันผมรู้สึกว่าอีเวนต์ใน entertainment industry อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันถ้าเกิดว่ามันสามารถทำให้โครงสร้างหรือว่าเรียกว่า supply chain มันสามารถเป็นไปอย่างเป็นระบบแล้ว make sense ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้มันเกิดประโยชน์กันในทุกระดับและทุกๆภาคส่วนอะไรเงี้ยหมายถึงว่าผมอาจจะมองว่าสมมติว่าถ้าเราสามารถทำงานกันได้อย่างเป็นระบบแล้วมีประสิทธิภาพแบบประเทศก็เศรษฐกิจดีตัวเราเองในฐานะศิลปินเราก็ได้โอกาสที่ดีทั้งอุตสาหกรรมมันก็โตแล้วหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นคนในเลเวลไหนอุตสาหกรรมโตมันก็จะได้เบเนฟิตไปด้วยมันก็จะไม่ต้องมีการมาเรียกร้องว่าโอ้ยเงินเดือนฉันต่ำคนอยู่ข้างบนก็บอกฉันทำไม่ได้ทุนฉันไปไม่ได้คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันมีการจัดการที่ดีการสนับสนุนที่ดีหรือว่าหมายถึงว่าการวาง direction แล้วก็มีการวางแผนที่ดีผมว่ามันจะทำให้มันเกิดประโยชน์กันหมดเลยคือฟังแล้วรู้สึกมีน้ำหนักครับเพราะว่าบิลกิ้นก็เป็นคนอยู่ในวงการเป็นทั้งคนที่อยู่แถวหน้าแล้วก็คนคิดแล้วก็ไปเห็นมาทั่วโลกใช่ไหมมีแฟนคลับอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าบิลกิ้นก็คงจะเห็นเขาเรียกอะไรความโดดเด่นของบันเทิงไทยของศิลปินไทยที่ส่วนตัวพี่ก็เชื่อเหมือนกันว่าเราไม่แพ้ใครจริงๆนะจริงๆเราเก่งมากเรามีศักยภาพเยอะมาก
แต่ในมุมบิลกิ้นคือถ้ามันจัดการได้มากกว่านี้ คือผมว่ามันคือทั้งระบบเลยครับผมรู้สึกว่าคนผมพูดเฉพาะบันเทิงเลยกัน ได้ครับ ผมว่าคนไทยอ่ะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในความบันเทิงหรือความสนุกอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้ผมเคยไปดูอาร์ติเคิลเลยผมว่าคนไทยเป็นคนที่ผมว่าสนุกท็อปของโลกเลยนะผมรู้สึกว่าแต่หมายถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ถูก extract value หรือว่าเอาออกมาเอา value ออกมาตีแผ่อย่างมีประสิทธิภาพผมว่าทั้งคนคิดทั้งคนทำทั้งคนวางแผนแล้วหมายถึงว่าคนที่จะเอามันไปสร้าง value จริงๆผมรู้สึกว่าถ้ามันถูกคิดอย่างเป็นระบบแล้วมันส่งเสริมกันนะผมว่ามันจะทั้งแข็งแรงได้แล้วก็ยูนิคแล้วผมรู้สึกว่าในการ commercialization ผมว่ามันไปได้ผมว่าอีเวนต์ในวันนี้เราก็จะเห็นว่าวงอุตสาหกรรมบันเทิงไทยไม่ว่าจะเป็นผลงานหนังซีรีส์หรือว่าเพลงหรือว่าอะไรต่างๆเลยแง่มุมอะไรเงี้ยผมว่ามันมีแองเกิลที่มันเฉพาะตัวอยู่เยอะมากขนาดว่ามันยังไม่ได้ถูกการส่งเสริมจากต้นน้ำหรือปลายน้ำอย่างเต็มที่นี่ผมว่ามันมีทางไปได้เยอะ เชื่อแล้วว่าฟังข่าวเยอะจริง คำศัพท์ธุรกิจอะไรมาเต็มเลยกลับมาเพราะเรื่องสีเดือนแล้วแบ็กกลับมาเรื่องสิ่งที่งานที่ทำอยู่อย่างวงการบันเทิงเนี่ยทั้งร้องทั้งแสดงแล้วก็เป็นนักคิดตั้งเป้ากับตัวเองยังไงไหมครับจริงๆไม่มีแพลนเลยครับพี่เคนจริงๆคือผมรู้สึกว่าจริงๆก่อนหน้านี้ตอนที่ผมแบบเด็กช่วงแบบเรียนปี 1 ปี 2อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราจะมองทุกอย่างเป็นแบบเป็นช่วงชีวิตเราเรียนตอนนี้เราจะจบตอนอายุเท่านี้เสร็จแล้วเราอยากจะทำงานสักปี2ปีเสร็จแล้วเราจะไปเรียนต่อเราอยากจะสร้างครอบครัวอายุเท่านี้เราอยากจะเกษียณอายุเท่านี้อายุเท่านี้เราอยากจะมีเงินเท่านั้นเท่านี้เราอยากจะสำเร็จแบบไหนอะไรเงี้ยแต่พอผมรู้สึกว่าพอผมผ่านช่วงประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมานะผมเททุกอย่างทิ้งหมดเลยผมเททุกอย่างทิ้งหมดเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าในช่วงชีวิตของผมที่ผ่านมาทั้ง upside and downside ผมว่าในพาร์ทที่ดีอ่ะมันมีทั้งอะไรที่เรารู้สึกว่าเราคาดหวังแล้วมันเกิดขึ้นแต่ไอ้ที่มากกว่านั้นนะมันคือพาร์ทที่เราไม่ได้คิดถึงมันเลยแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดีมากๆเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโตมากับการอยู่นาดาวแล้วก็หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมได้รับmindset ที่แข็งแรงหรือว่าการ grooming จากตรงนั้นมาทำให้ผมเป็นตัวเองที่คิดแบบนี้ในวันนี้นะผมรู้สึกว่าพี่ยงเป็นคนพูดสิ่งนี้ผมเขาบอกว่าเราไม่ต้องคิดถึงผลลัพธ์แบบชัดๆขนาดนั้นหรอกเรามีหน้าที่แค่ทำมันอย่างไม่ประนีประนอมต่อคุณภาพแล้วสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันจะตอบแทนเราแบบที่เราแบบคาดไม่ถึงอยู่เสมออะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ามันก็พอเราได้อยู่กับเขาเราได้เห็นความคิดเขาเราได้ทำงานกับเขาแล้วก็การพิสูจน์กับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะต้องมีเจอร์นี่บางๆที่เรารู้ว่าเราจะทำอะไรบ้างไปทางแต่ว่าผมว่าปลายทางจริงๆแล้วผมแทบจะไม่มีเลยผมรู้สึกว่าเราสนุกกับวันนี้แล้วก็ในระยะแบบ6 เดือนปีนึงหรือ2 ปีต่อจากนี้แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นก็ไปตามนั้นแต่ทำเต็มที่ครับอย่างที่เราได้เรียนรู้จากพี่ยงคุณภาพตรงหน้าอย่าไปคาดหวังผลลัพธ์แล้วก็ไม่ได้มองแบบไกลว่าจะเป็นยังไงมีช่วงเวลาที่เหนื่อยมาเมื่อกี้ได้ยินคำว่าเบิร์นเอาท์มีวันที่บิลกินแบบอ่อนแอพ่ายแพ้หิวใจตัวเองอะไรอย่างนี้บ้างแล้วมันเป็นยังไงผมว่าก็มีทุกคนแหละมีทุกคนผมก็แต่จริงๆผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เบิร์นเอาท์ง่ายๆแล้วก็ recover ได้ง่ายๆเช่นกันถ้ามีคนเนี่ยน้องๆสมมติเพิ่งเรียนจบหรือว่ากำลังเรียนอยู่มาขอคำแนะนำแบบเนี้ยว่าแบบพี่ทำงานนี่มันต้องยังไงเอาเงินเอางานหรือขยันแค่ไหนมีคำแนะนำหนึ่งน่าจะมีคนมาถามเยอะเนาะครับเราปกติให้คำแนะนำเขาไปยังไงหรือว่าจากตัวเองก็ได้อะผมว่ามันต้องเริ่มจากรู้ว่าเราชอบอะไรแล้วก็ถนัดอะไรมั้งผมว่าคลาสสิกเลยอันเนี้ยหมายถึงว่าชอบอะไรถนัดอะไรแล้วก็ของผมโชคดีผมเจอสิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมอาจจะไม่รู้ถนัดไหมอาจจะทำแล้วแบบอยู่ได้แล้วกันเป็นงานที่เรามีคนยอมรับมีคนยกย่องผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนเราได้ทำฮ็อบบี้ในทุกๆวันอะไรเงี้ยไม่มี work life balance เพราะว่าหมายถึงว่า work กับ life มัน enjoy ในทุกๆวันอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าถ้าใครเจอสิ่งเนี้ยก็จะดีมากแล้วมันเหมือนกับว่าเราก็จะไม่ทรมานกับการทำงานเราก็จะมีความสุขกับมันอะไรเงี้ยแต่ถ้าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่า
มันแยกกันเป็น2พาร์ทอะไรเงี้ยผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือหาบาลานซ์ครับเหมือนเงินเราก็ต้องใช้นะไม่มีเงินมันก็ลำบากก็ต้องอยู่ในความพอดีแต่ว่าเงินผมว่าแต่ละคนมันไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกันผมจริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่มีความสุขกับการใช้เงินเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมมีเงินในระดับหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่มั่นคงของผมแล้วผมดูแลตัวเองได้ดูแลไปซื้อความสุขเล็กน้อยได้ดูแลครอบครัวได้อะไรเงี้ยนอกนั้นก็คือใช้ชีวิตเอามัน ทำงานแบบเอาสะใจอะไรเงี้ยผมว่าถ้าทุกคนแบบผมว่ามันก็มีแค่นี้แหละความมั่นคงแล้วก็ความสุขถ้าเราเลือกที่จะทำอะไรไม่ว่าจะงานหรือไม่งานอะไรต่างๆในชีวิตแล้วเจอบาลานซ์ได้ผมว่ามันก็แค่นั้นเมื่อกี้พูดถึง work life balance มีไหมถึงวันนี้ให้ความสำคัญกับมันแค่ไหนแล้วมันคืออะไรในความหมายของบิลกิ้นจริงๆของผมอ่ะมันไม่ค่อยเป็นปัญหาของผมเลยกันคืออย่างที่บอกว่าหมายถึงว่าของผมอ่ะผมรู้สึกว่าพอผมโตมากับครอบครัวทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้พาร์ทนั้นไอ้การไปนั่งออฟฟิศทุกวันการไปเจอลูกค้าการแบบnegotiate ทำ business ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยในภาพในหัวของผมนะอันนี้คือ work แบบ super work แต่พอการที่ผมได้เปลี่ยนรูปแบบการทำงานของตัวเองมาแบบได้มาร้องเพลงได้มาอัดเพลงได้มาทำงานแสดงได้มาแบบคิด creative อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันเคยเป็นฮ็อบบี้ของเรามันเคยเป็นพาร์ทที่ไม่ใช่งานของเราแต่ในวันนี้หมายถึงว่าเรา develop มันแล้วเรา merge มันมาเป็นงานและเป็นโอกาสที่มันเลี้ยงดูตัวเราเองได้ผมเลยรู้สึกว่าผมสนุกกับงานผมมากในทุกๆวันอะไรเงี้ยแม้กระทั่งบางวันที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยสมมุติผมเบรกสักมันจะมีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยแล้วผมแบบมีเวลาเบรกสัก5 วัน 6 วันอะไรเงี้ยพอวันที่3นี่ผมจะเริ่มคิดแล้วเสียเวลาอยู่หรือเปล่าเนี่ย เริ่มแบบอยากจะนัดคุยอยากจะแบบทำไมวันนี้เราไม่ไปทำนั่นทำไมเราไม่ไปเรียนร้องเรียนเตะทำไมเราไม่ไปพัฒนาตัวเองฟังดูคนแอคทีฟค่อนข้างคือเวลาผมเหนื่อยผมจะรู้สึกว่าอยากไปนอนเดี๋ยวนี้เลยแต่พอหยุดสักพักนึงผมจะรู้สึกว่าอยากหาอะไรทำอะไรเงี้ยคือจะอยู่นิ่งไม่ได้นานอะไรเงี้ยผมเลยตัดมาตรงนี้ผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วผมค่อนข้างผมไม่มีปัญหากับ work life balance แม้กระทั่งผมทำงานทุกวันถ้าผมทำงานทุกวันแล้วมันเป็นงานที่ผมรู้สึกว่างานเนี้ยที่ผมทำอยู่ผมรู้สึกว่าเราเองสนุกกับมันในทุกๆวันถ้าทำงานติดกัน7 วัน 1 เดือนก็ได้ไม่ได้มีปัญหาไม่มีปัญหาจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าจะมีปัญหาก็คือพักผ่อนไม่พอเนี่ยจะมีปัญหาแต่ถ้าหมายถึงว่าเรื่องของการแบบอยู่กับงานตลอดเวลาผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นกับรูปแบบงานผมอาจจะมีรูปแบบงานที่มันหลากหลายด้วยมั้งหมายถึงว่าผมแบบบางวันผมมีงานถ่ายบางวันมีงานคิดบางวันเป็นงานอัดบางวันไปเวิร์กช็อปบางวันแบบไปโชว์บางวันแบบอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่างานแพทเทิร์นงานผมมีงานทุกวันแต่งานใน7 วันของผมมันค่อนข้างหลากหลายมากมันเลยเหมือนกับว่าแต่ละเส้นมันก็จะมีบุ๊กมาร์กสำคัญของมันแล้วเราก็รู้สึกว่าที่จะพาเราไปตื่นเต้นกับมันอยู่เรื่อยๆก็ผมเลยไม่ค่อยรู้สึกว่าการทำงานมันทำให้ผมรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่อง work life balance ขนาดนั้นก็เหมือนเป็น work life flow ไปกับมันอะไรแบบนั้นมากกว่าซึ่งหนึ่งในงานหนึ่งที่พี่เคนสังเกตเห็นหลังๆทำก็คือทำธุรกิจแล้วก็ไปเรียนต่อด้าน entrepreneurship ด้วยใช่ไหมครับเล่าให้ฟังนิดนึงมันมาจากไหนเราสนใจด้านนี้อยู่แล้วเพราะพื้นฐานที่บ้านแล้วก็มาต่อยอดหรือว่ามันเกิดจากอะไรครับผมว่าแบ็คกราวด์ก็มีผลมากอะไรเงี้ยก็ผมว่าพอเราโตมาใน environment ที่แบบพ่อค้าแม่ค้าพูดกันแต่เรื่องแบบการค้าขายอะไรเงี้ยรวมถึงแบบพี่น้องอาเจกโกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าเฟรมเวิร์กหรือ mindset ที่มันเป็นเฟรมเวิร์กหลักในหัวที่มันยึดเหนี่ยวในหัวมันก็เป็น business framework ด้วยอะไรเงี้ยจากมหาลัยจากอะไรมาต่อปริญญาโทอะไรมามันก็ยังอยู่ในแบบ business related แบบ field อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันปลูกฝังให้เราเป็นคนที่เป็นเหมือน opportunity seeker ครับเวลาเราเห็นอะไรที่มันอยู่รอบตัวทำไมเราไม่อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเราไม่มันเหมือนเราถูกเทรนกรูมาด้วย mindset ของการ ideation ตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือเป็น mindset ที่เห็นปัญหาเห็นอะไรจะพลิกเป็นโอกาสได้ mindset ผู้ประกอบการเลยนะมันเลยเหมือนเวลาเราอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่ค่ายเพลงการแสดงอะไรเงี้ยอันนี้มันแน่นอนครับเราคิดวิเคราะห์มันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่บางทีผมว่าเวลาเราไปทำอย่างอื่นในพาร์ทอื่นๆอะไรเงี้ยเราจะเริ่มแบบเห็นโอกาสที่มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำเลย
ซึ่งบางทีผมว่ามันเหมือนมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะแบบบางทีแบบอย่างผมกับพี่เบลคุยกันอะไรเงี้ยมันเหมือนเราจะถกกันตลอดเวลาว่าแล้วถ้าอันนั้นมันเป็นอย่างนี้ถ้าอันนี้มันเป็นอย่างนั้นทำไมอันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นถ้ามันมีอันนี้มันก็คงดีหรือว่าทำไมมันยังไม่มีใครเคยทำอย่างนั้นมันเหมือนกับว่าเราคือผมว่าวันๆเนี่ยใน1 ปีเนี่ยผมว่าเรามีโยนกันไปไม่ต่ำกว่า 400-500 ไอเดียแล้วก็เพราะมันเป็นเนื้อแท้ของเราเลยชอบคุยชอบหาโอกาสชอบคุยชอบไม่ได้ทำธุรกิจเพราะอยากจะมีเงินอะไรแค่นั้นอย่างเดียวคือมันเหมือนผมว่ามันเป็นความสุขมากกว่าเวลาที่เราได้ทำแล้วเราเหมือนกับว่าได้ achieve อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะพอเราเริ่มคุยเริ่มถกอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางไอเดียที่เรารู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจเราอะมันเหมือนกับว่าเราคุยแล้วเราถกแล้วเราแบบใช่จริงทำไมไม่แล้วเหมือนพอถกกันแล้วเหมือนเราคิดจบไป1 สเต็ปแล้วอะเรารู้สึกเหมือนแบบมันติดอยู่ในใจเราอะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากคิดต่อกับมันบางครั้งพอเราลองมาคุยกันเล่นๆไหมเรื่องนี้เราแต่ละคนโยนโจทย์โยนทำกันบ้านแต่ละคนไปรีเสิร์ชกันมุมนั้นมามุมนี้มาปุ๊บลองมาทำแบบลองมาดูฟีดกันว่ามันเป็นไปได้จริงไหมในมุมนั้นนี่เรื่องแบบ policy อะไรต่างๆไม่ได้ก็บึ้มไปแต่ปุ๊บมันก็จะมีบางอันที่มันเหมือนกับว่ามันก็จะเข้ารอบมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยส่วนใหญ่มันจะเป็นหัวเชื้อในการที่จะเริ่มทำอะไรใหม่คือมันเกิดจากการคุยกันตลอดเวลาแล้วก็พอมาถึงช็อตนี้แล้วแบบมันยังไม่ตกรอบสักทีแสดงว่ามันมี potential จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ทำเหมือนพวกสตาร์ทอัพทำกันจริงๆนะ ก็คือไอเดียกันมาเรื่อยๆแล้วก็อันไหนเข้ารอบมาวันนี้ทำอะไรอยู่บ้างธุรกิจแบบเอาอัปเดตล่าสุดแล้ววันนี้ครับวันนี้จริงๆก็จะมีเนี่ย Bilky Entertainment ที่เป็นทั้งค่ายเพลงแล้วก็ทำโชว์บิสของตัวเองคือทำให้กับเฉพาะของตัวเองหรือว่าของตัวเองครับโอเคคือจัดการเองหมดเลยไม่ต้องไปมีรับจ้างคนอื่นอะไรถูกไหมก็ผลิต distribute แล้วก็ถือสิทธิ์แล้วก็มีทำโชว์บิสของตัวเองก็พวกคอนเสิร์ตพวกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีรับงานจ้างที่ไปโชว์บิสทำนั่นนี่แล้วก็พวกทำเมิร์ชของตัวเองต่างๆเลยก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นยูนิเวิร์สของเป็นยูนิเวิร์สของค่ายเพลงเล็กๆที่แบบทำศิลปินคนเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็น Bilky Entertainment จริงๆอีกอันนึงที่ผมทำก็คือผมมีไปลงบริษัทกับเพื่อนชื่อว่า Magical Craftman ก็ไปซื้อแฟรนไชส์ของไอศครีมมาเปิดโยเล่ครับก็มีทำตรงนี้อยู่ด้วยโยเกิร์ตใช่ไหมใช่ครับเป็นโยเกิร์ตไอศครีมแล้วก็จริงๆขาเนี้ยก็เป็นอีกขาหนึ่งที่สนุกหมายถึงว่ามันเหมือนพาผมเข้าไปใน world F&B อะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าโอเคพอเราจะคิด NPD อะไรต่างๆมันก็จะเริ่มแบบเอาสมองไปอยู่ในอีกยูนิเวอร์สหนึ่งเป็นการพักจากสิ่งที่เราทำอยู่ไปคิดฝั่งนี้บ้างไปคิดมาร์เก็ตติ้งฝั่งนี้บ้างไปหาโอกาสฝั่งนั้นบ้างอะไรเงี้ยก็สนุกเหมือนกันนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมมีทำ supplementary ชื่อแบรนด์ว่า Vital แต่ตอนนี้ผมให้น้องสาวผมไปทำคือน้องสาวผมมาขายกิจการให้น้องสาวไม่ได้ขาย จริงๆมันก็เป็นเหมือนกิจจริงๆจุดเริ่มต้นของอันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะ connect คนในบ้านให้มาเจอกันพอเริ่มโตกันน่ะแต่ละคนก็จะเริ่มแบบมีภารกิจมีอะไรของตัวเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยผมทำแล้วผมก็ชวนอาโกชวนอาเจกชวนป้าชวนพี่ชวนน้องอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมานั่งสุมหัวทำกันนะประชุมกันทุกวันอาทิตย์ตอนเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วผมถอยมาน้องผมมันก็ทำอยู่แล้วผมแค่รู้สึกว่าผมถอยมาผมไม่ลีดผมให้น้องผมไปลีดแทนแล้วผมก็เหมือนกับว่ามาเป็นแบบเป็น advisor แทนมาเป็นแบบมาช่วยปรึกษาแทนอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ลงไปบูเยอะเข้าใจแล้วอยู่เบื้องหลังก็ลงไปช่วยคิดแต่ก็น้อยลงเยอะครับน้องก็มันก็เก่งก็เขาก็ทำของเขาได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยจริงๆก็มีแบบมุดน้ำมุดดินอยู่เยอะเหมือนกันคือว่าแบบคิดแล้วก็ทำแล้วก็พอจะทำปุ๊บถอยไม่ทำยังคิดอยู่ตลอดเวลาคิดอยู่ตลอดเวลาที่ไหนไปคิดยังมีอยู่จริงอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างปุบปับหมายถึงว่าสมมติว่าเราเจอปุ๊บถ้าเราคิดออกเราต้องรีบจดแล้วเราก็อัด voice อะไรปุ๊บแล้วหมายถึงว่าผมจะมีเหมือนกลุ่มที่แบบถ้าเรามีอะไรดีๆเราจะโยนให้ผมก็จะมีพี่ชายผมมีพี่เบลมีเพื่อนแก๊งที่ทำโยเล่ด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราจะรู้สึกว่าอันไหนที่มันเหมาะกับถ้าเราโยนไปให้แก๊งนี้ทำมันน่าจะต่อยอดแล้วมันน่าจะมีเปอร์สเปกทีฟอื่นๆที่ดีมาแล้วเราก็จะลองโยนเข้าไปถ้ามันมีฟีดแบ็กโยนกลับมาเราก็จะโอเคนัดคุยแล้วก็เริ่มมาถกกันอะไรเงี้ยเข้าใจแล้วที่ขอเจาะไปทีละอันแล้วกันพอดีจริงรายการนี้คือรายการธุรกิจเนาะได้ครับไหนมีโอกาสได้คุยแล้วเอาค่ายของตัวเองก่อนซึ่งผมก็จะเห็นหลังๆเนี่ยศิลปินหลายท่านหรือแม้กระทั่งลิซ่าอะไรก็จะมีค่ายของจริงซึ่งมันเป็น mindset ที่เปลี่ยนจากยุคในอดีตเนาะในอดีตคือเป็นศิลปินแล้วก็เซ็นสัญญากับค่าย
ใช่ไหม ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับอาจจะเล่าสำหรับคนที่ไม่อยู่ในวงการได้ไหมว่า ครับ ทำไมบิลกิ้นถึงตัดสินใจทำค่ายของตัวเองแล้วมันมีประโยชน์ยังไง หรือมันมีสิ่งอะไรที่เราต้องจัดการมันบ้าง ก็จริงๆที่ผมมาเปิดค่ายของผมเอง เพราะว่าค่ายที่ผมอยู่มันปิดครับ อ๋อ ก็คือนาดาวมันปิด เออ ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นน่ะจริงๆออปชั่นของผมที่ผมจะไปก็คือถ้าผมไม่ไปอยู่ค่าย ผมก็ต้องเปิดค่ายเอง อ๋อ ผมก็ต้องเปิดค่ายเองอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วผมก็จริงๆไปคุยกับค่ายหลายๆค่ายอะไรเงี้ยแต่ก็ มีไปคุยก่อน มีไปคุยครับมีไปคุยแต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่า พอเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับเรารู้สึกว่าการที่เราเปิดค่ายเองอ่ะมันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่าคือเหมือนกับว่ามันไม่ต้องมาเริ่มจากศูนย์ในการแบบทำแบรนดิ้งทำนั่นทำนี่หรือว่า value อะไรต่างๆมันก็มีติดตัวมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคมันก็ถือว่าเป็นช็อตที่น่าเสี่ยงในการที่จะเปิดค่ายเอง ตอนนั้นทำในอายุเท่าไหร่ตอนทำค่าย ตอนนั้นก็ประมาณ22 23อะไรเงี้ยครับ22 23ประมาณนั้น ถ้าจะแบบสำหรับคนที่ทำค่ายมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ครับ ศิลปินทุกคนควรมีค่ายของตัวเองไหมถามแบบนี้นะสมมติมีคนขอมาคำแนะนำเพราะว่าพูดตรงๆพี่เคนหลังๆก็จะมีศิลปินดารา ครับ ที่โตขึ้นมาหน่อยเนาะ ฮะ เวลาเจอกันก็จะมาคุยกัน ฮะ ทุกคนก็จะคุยกันคล้ายๆกันเพื่อให้บริบททุกท่านนะครับ คือพอโลกมันเปลี่ยนเนาะโซเชียลมีเดียเข้ามาอินฟลูเอนเซอร์มีบทบาทซีรีส์วายอะไรเงี้ยขึ้นมามีบทบาทเนี่ยคือคนที่มีอะไรเป็นของตัวเอง ฮะ คือทั้งเป็นสตูดิโอเป็นค่ายอย่างพี่ ฮะ โอ๊ตปราโมชอะไรพวกนี้เป็นต้นเนี่ยก็จะดูมีความยั่งยืนในแง่ของบิสเนสมีความมั่นคง ฮะ ทำให้ศิลปินหลายคนก็มานั่งปรึกษาจะทำของตัวเองดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือบิลกินเนี่ยวิธีคิด ฮะ มันคืออะไรแล้วถ้าเกิดมีคำแนะนำจะบอกยังไง ผมว่าขึ้นอยู่กับคน ผมว่าแล้วแต่คนคือผมว่ามันอยู่ที่ว่าเราเป็นศิลปินแบบไหนดีกว่า คือจริงๆแล้วผมว่าการเป็นศิลปินหรือการเปิดค่ายอ่ะมันมีสิ่งที่มันต้องรับผิดชอบเยอะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการสร้างการผลิตงานอะไรเงี้ยการผลิตเพลงทำ MV อะไรต่างๆหนึ่งอ่ะมันต้องมีทุนแหละมันต้องลงทุน แล้วมันต้องจัดการในพาร์ทอื่นๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญา distribute การจัดการโซเชียลมีเดียการจัดการคนการจะรับงานเองก็ต้องมีคนจัดการรับงานเอง มีคนจัดการนั่นมีบัญชีมีอะไรต่างๆ ก็คือทำบริษัท คือมันเหมือน ตัว ทำ เอง บริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันต้องมีคนช่วยคิดช่วยทำและแองเกิลมันเยอะมากเดี๋ยวมันจะต้องมีเมอร์เดี๋ยวมันจะต้องมีคอนเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรต่างๆมากมายคือเปิดค่ายเล็กแต่หมายถึงว่าคนทำงานจริงๆอ่ะก็หลายสิบอะหมายถึงว่าเป็น ตอนนี้กี่คนนะครับ อินเฮ้าส์จริงๆประมาณ10กว่าแต่หมายถึงว่าเอาซอร์สเยอะ เยอะมาม าก กเอาซอร์สเยอะมากคือมันต้องจัดการอ่ะคือผมทำได้เพราะผมมีพี่เบล คือผมมีพี่เบลที่เขาลงไปบู๊กับมันอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วผมอ่ะเหมือนถ้าเขามีอะไรเขาก็จะมาคุยแต่หมายถึงว่าคนที่ลงไปบู๊กับการทำงานทุกวันจริงๆอ่ะจริงๆจะเป็น เพราะ เป็นพี่ สำคั เบ ญ ล สุด สุพ คือ ล ก็ควรจะมีพาร์ทเนอร์ที่ดี แต่จริงๆแล้ว ไปเจอพี่เบลแบบคุยกันคลิกกันยังไงอาจารย์ จริงๆพี่เบลเคยอยู่นาดาวมิวสิกครับเคยอยู่นาดาวมิวสิกมาด้วยกัน เหรอ ใช่ครับอยู่มาด้วยกันแล้วก็พอบริษัทเขาปิดตัวไปอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนจริงๆแล้วผมสนิทกับเขามากอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราก็เป็นพี่น้องที่เราคุยกันตลอดทุกเรื่องอยู่แล้ววันที่นาดาวปิดอ่ะผมก็รู้สึกว่าไปไหนไม่รู้เว้ยแต่ว่าต้องไปกับเบลสุพล ต้องไปกับเบลสุพลเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาก็จะเป็นคนที่พอเหมือนเรารู้ใจกันนะครับคือบางทีพอผมเป็นศิลปินตอนนั้นผมทำมาได้ไม่กี่ปีอะไรเงี้ยมันจะมีหลายๆอย่างที่เรามีความต้องการแต่เราอธิบายไม่ได้เราอธิบายไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงให้เราไปสู่ปลายทางนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เบลอ่ะจะเป็นเหมือน คนแปลสาร เป็นคนแปลแล้วเป็นคนเสริมคือเป็นเหมือนถ้าสมมติผมเป็นคนเขียนเอเซ่เขาจะเป็นคนที่ตบแกรมมาและขยายความในสิ่งที่ผมทำให้ เข้าใจแล้ว คือมัน เข้าขากัน แล้วก็ผมรู้สึกว่าโน้ตฮาวในการบริหารค่ายจริงๆพี่เบลเขาก็เป็นเฮดนาดามิวสิกมาก่อนด้วย เข้าใจ ก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วผมเลยรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างอุ่นใจประมาณหนึ่งแล้วเหมือนว่าคือผมรู้สึกว่าผมมีหน้าที่พูดความต้องการพูด direction ไปทางที่ผมทำแต่หมายถึงว่าในเชิง operation จริงๆอ่ะมันเหมือนผมอ่ะเรียนรู้จากเขาเยอะ เข้าใจ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเยอะ ก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบเป็นองค์กรบริษัทบิลกิ้นก็เป็น CEO เขาอาจจะเป็น COO หรือ CEO อะไร แต่จริงๆก็เป็นเหมือน CEO ด้วยกันตัดสินใจด้วยกัน Co-CEO ใช่ครับ แต่ ใช่ เราอาจจะดูฝั่ง creativity นะ vision เขาอาจจะดู operation แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ ซึ่งสำคัญมากเนาะเพราะว่าทูตตามตรงประสบการณ์ของผมเนี่ยเวลาคุยกับศิลปินหลายท่านเก่งมากเลยในแง่ของการร้องเพลงหรือว่าชื่อเสียงเนี่ย
ฮะ แต่พอจัดการธุรกิจบางทีมันคนเรามันเก่งทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ไง ฮะ ผมเองก็ต้องมีคนที่ช่วยบริหารสแตนดาร์ดเหมือนกั เหมือน น เราไม่มีเวลานะ ใช่เราต้องโฟกัสเรื่องนี้ ใช่ครับ เออ จริง ๆ แล้วในพาร์ทบริหารค่ายจริงๆอะผมก็จะคุยกับเขากลางคืนแบบเกือบทุกคืนอะ แล้วก็แต่หมายถึงว่าช่วงกลางวันที่ผมไปทำนั่นทำนี่ ครับ เนี่ ครั ย บ เขาก็จะเป็นคนที่บู๊แล้วก็ไปคิดแล้วก็เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาเป็นเฮดหลักของค่ายอะไรกัน ว้าว ครับ เพิ่งรู้เนาะซึ่งส่วนผสมนี้สำคัญมาก สำคัญมากคือผมรู้สึกว่ามันต้องทั้งพอเราเป็นศิลปินเองด้วย เราลงทุนทำค่ายเองด้วยอะมันต้องเป็นดิเรกชันที่หนึ่งคือส่งเสริมแนวคิดศิลปิน ส่งเสริมแนวคิดการทำธุรกิจนี้ไปด้วยกัน แล้วก็หมายถึงว่าผมว่ามันต้องเป็นเหมือนคนที่เป็นเพื่อนกันด้วยครับ ครับ ผมว่ายิ่งพอเป็นศิลปินอ่ะมันไลฟ์สไตล์มากงานทำอะไรเงี้ยมันค่อนข้างแบบมันเกี่ยวกับแนวคิดมันเกี่ยวกับวิธีการมันเกี่ยวกับมันค่อนข้าง subjective ในหลายๆมุมอะไรเงี้ยผมว่ามันโชคดีมาก โชคดีมาก ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาเลย ฮะ ขอบคุณมากที่แชร์นะคือแบบเข้าใจเลยว่าตัวตนของศิลปินคนหนึ่งที่มันสามารถมี value เนี่ย ครับ ต้องถูกการบริหารจัดการที่ถูกต้องด้วย คือไม่งั้นมันไปต่อได้ยาก คือผมว่าแองเกิลมันเยอะมากผมว่ายิ่งในทุกวันนี้นะครับ ยิ่งในทุกวันนี้ที่แบบโอ้โหผมยังคุยกับพี่เบลเลยว่าหมายถึงว่าทุกวันนี้แบบเขาบอกว่าในยุคเขานี่แบบไม่เคยคิดเลยว่าศิลปินต้องแบบมาแบบ manage แบบโซเชียลมีเดียทำ TikTok ทำอะไรด้วยอะไรเงี้ยคือผม ใช่ ในยุคนั้นพอมีเดียมันชัดเจนเป็นเส้นตรงอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ต้องมีแองเกิลที่มันต้องคิดเยอะขนาดนี้แต่ผมว่ามันก็แต่จริงๆแล้วผมว่าถ้าไม่ใช่ยุคนี้ไม่มีทูเยอะขนาดนี้เราอาจจะเปิดค่ายเอง ยากเนอะ ยากใช่ครับ ใช่เห็นภาพครับ อีกธุรกิจหนึ่งแหละครับ อย่าง F&B เนี่ย ครับ มันเห็นโอกาสอะไรเมื่อกี้ที่บอกว่าชอบคุยแล้วหาโอกาส ครับ เราคือต้องยอมรับ F&B แข่งขันสูงมากเนาะ ครับ แล้วก็เห็นศิลปินก็ลงมาทำค่อนข้างเยอะ ครับ ยูกินเห็นอะไร จริงๆโยเล่เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันบายผมที่สุดเลยคือคนคือพาร์ทเนอร์ของผมอีก2คนเนี่ยคือผมรู้สึกว่าคือตอนที่ผมเข้าไปอ่ะ ครับ ผมเข้าไปตอนที่กำลังจะเปิดสาขาแรกพอดีเลย พาร์ทเนอร์สองท่านนี้เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันครับคือคนแรกเนี่ยเป็นเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมาตั้งแต่เกิดก็คือขี่จักรยานเล่นด้วยกันในหมู่บ้านเลย อีกคนนึงเนี่ยเจอกันตอนอนุบาล โอ้ คือแบบโตมาด้วยกันแต่ก็จะมีช่วงออฟกันไปบ้างนะครับแต่หมายถึงว่าพอเจอหน้ากันมันก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนคุ้นเคย ครับ อะไรเงี้ ครั ย บ แล้วเหมือนแล้วก็เหมือนเป็นช็อตบังเอิญมากเลย คือเหมือนเราก็พอเราเริ่มโตเข้ามาหาอะไรเราก็จะมีห่างกันไปบ้างเนี่ยแต่เหมือนอยู่ดีช่วงแบบ2-3 ปีมาเนี้ยอยู่ดีกลับมาคอนเน็กกันกลับมาเจอกันแล้วก็มานั่งคุยกัน แล้วก็คุยว่าทำอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยก็นั่งคุยกันเขาบอกเนี่ยเขากำลังจะเปิด ครับ แบรนด์ตัวโยเล่เนี่ยที่เขาไปซื้อตัวแฟรนไชส์มา ของประเทศ เป็นของสเปน สเปน นะ ใช่ไหม ของสเปนแล้วก็กำลังจะเริ่มเปิดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกเนี่ยเขากำลังหาพาร์ทเนอร์อยู่เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะไป approach ซื้อ master franchise จากตัวเจ้าของอะไรเงี้ยผมก็บอกแปลกมากเลย2คนนี้แบบอายุเท่าผมเลยแบบประสบการณ์แบบ F&B แบบ testimonial ว่างเปล่ามาก แบบแต่ละคนแบบทำไมเขายอมขายให้แบบแล้วก็เลยแบบเหมือนคุยกับมันไปเรื่อย2คนเนี้ยเราเริ่มเห็นวิชั่นเราเห็นแบบโอ้โหไฟในตัว2คนเนี้ยเรารู้สึกว่าโอ้โหหนึ่งคือผมว่า2คนนี้เป็นคนที่เก่งมากแล้วก็มันเหมือนแบบเลือดผู้ประกอบการมันแบบเข้มข้นอะ ว้าว มันเป็นคนที่แบบโอ้โหบู๊เอาตายเลยแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบเหยียบคันเร่งมิดแล้วก็แบบกล้าลุยกล้าเสี่ยงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่ก็มีกรอบแล้วก็มีเรียกว่าเซนส์ที่ดีในการทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนคุยกันเล่นๆว่าเอาด้วยไหม แล้วมันก็บอกว่าคิดเหมือนกันแต่หมายถึงว่ายังไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยก็เลยบอกโอเคแล้วก็เลยลุยบู๊กันแล้วก็ลงกันแล้วทีเนี้ยผมก็เลยลงเริ่มเข้าไปเป็นเหมือนบอร์ดแอดไวเซอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูพวกพาร์ทมาร์เก็ตติ้งพวกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าสนุกสนุกมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยทำ F&B นี่ก็ใหม่แต่หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็จะตามข่าวตามนั่นตามนี่แบบพวกเพจที่มันแบบวิเคราะห์ strategy ของแต่ละแบรนด์อะไรต่างๆตลอดเวลาเราก็รู้สึกว่าพอมาลองทำบวกกับไอ้2คนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากแล้วก็เหมือนปลุกไฟอีกพาร์ทหนึ่งของตัวเราไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ไปได้ดีใช่ไหม ไปได้ดี มีกี่สาขา มีอะไรบ้าง ตอนนี้ถ้าสาขาหลัก12ครับ
12ครับเก่งมากเลย ซึ่งหน้าที่หลักๆยังเป็นคนดูเรื่องการตลาดเรื่องอะไรตรงนี้ จริงๆก็เป็นมาร์เก็ตติ้งแต่หมายถึงว่าผมไม่ได้เป็นเฮดมาร์เก็ตติ้งนะจริงๆเขาจะมีเฮดมาร์เก็ตติ้งที่เขาทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมเป็นเหมือนบอร์ดแอดไวเซอร์มากกว่าเข้าไปถึงปุ๊บก็หลักๆก็จะเข้าประชุมบอร์ดเรื่องแบบดิเรกชันของแบรนด์ในปีถัดๆไปในพาร์ทอื่นๆอะไรเงี้ยพาร์ทอื่นก็จะเป็นคนอื่นลีดไปผมก็จะเข้าไปแล้วก็ดูในพาร์ทของมาร์เก็ตติ้งเป็นหลักแล้วก็หลักๆก็คือเหมือนกับว่าไปโยนโจทย์ให้กับฝั่งมาร์เก็ตติ้งอะไรเงี้ยแต่บางทีหลังๆเขาก็จั่วขึ้นมาเองอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าไปเป็นที่ปรึกษามากกว่าหรือมีอะไรเขาก็จะคอยอัปเดตแล้วติดอะไรหรือเราเห็นอะไรเรามีอะไรมานำเสนอเราก็จะโยนเข้าไปเราก็จะโยนเข้าไปให้เขาไป develop ต่อพอได้ก้าวขาเข้าไปในธุรกิจ F&B ซึ่งโหดหินมากนะแล้วก็เปลี่ยนเร็วมากเพราะมันค่อนข้างเทรนดี้เนาะรู้สึกยังไงบ้างหรือแบบได้เรียนรู้อะไรบ้างโอ้โหผมว่ามันคือสนามรบมา สนามรบนี่คือสนามแข่งขันที่ผมว่าเป็นอินดัสทรีที่ผมว่าดุเดือดที่สุดตั้งแต่แบบผมเคยเห็นภาพมาแล้วหมายถึงว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็จะแบบอัปเดตออกมาเฮ้ยมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเร็วมากเราจะ move ยังไงดีปุ๊บนั่งนัดประชุมปุ๊บโอเคลุยเลยคือผมรู้สึกว่ามันต้องขยับตัวตลอดเวลามากกว่าสิ่งที่ผมเคยทำอยู่แล้วกันอันนี้มันแบบระดับแบบวันต่อวันวีคต่อวีคอ่ะมันเหมือนกับว่าทำปุ๊บขยับแล้วแบบลุยทำปุ๊บขยับปุ๊บลุยอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันก็สนุกดีกับการที่หมายถึงว่าลงไปเป็นที่ปรึกษาแล้วกันผมรู้สึกว่าถ้าผมต้องไปบู๊กับมันทุกวันผมรู้สึกว่าผมทำอย่างอื่นไม่ได้เลยมันเหมือนกับว่าเราต้องมอนิเตอร์แล้วเราก็ต้อง evaluate แล้วก็เหมือนกับว่าคิดโซลูชันตลอดเวลามันเหมือนเราต้องขยับตัวตลอดเวลาแบบเหมือนนั่งหน้าคอมแล้วทุกคนแบบ อะไรแต่พอมาอยู่ในระยะนี้ผมรู้สึกว่ามันก็กำลังเฮลตี้กับตัวเองแต่ว่ากำลังสนุกกับมันซึ่งเข้าใจธุรกิจก็ไปได้ดีใช่ไหมไปได้ดีครับไปได้ดีเลยครับยอดแล้วมีแผนจะเปิดอะไรธุรกิจเพิ่มอีกไหมครับก็มีครับในขานี้จริงๆก็ยังอยู่ใน area นี้แหละครับแต่หมายถึงว่าก็มี develop ตัว product แบรนด์เองด้วยว้าวแล้วก็มีแบบไปลองคุยกับแบรนด์นั้นแบรนด์นี้แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันตัว F&B จริงๆเนี่ยแบรนด์ที่หมายถึงว่าสมมติแบรนด์ต่างประเทศเอาเข้ามาผมว่าตอนนี้มันเยอะมากแล้วมันค่อนข้างครบในทุกแองเกิลไปหมดแล้วค่อนข้างหา market gap ยากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าเดือดที่สุดตั้งแต่แบบเคยทำมาเลยใช่แล้วก็เข้าใจเลยว่าแข่งขันสูงมากครับแต่ว่าก็ยังมีไอเดียอยู่ถ้าเกิดว่าพร้อมหรือว่าเห็นโอกาสก็จะเข้าไปในตรงนั้นจริงประเทศไทยตอนนี้ถ้าในแง่ไลฟ์สไตล์สุดยอดนะคือของกินของดื่มมันครบมากเลยไม่แพ้ที่ไหนละผมว่าแองเกิลกว้างและเดฟก็ลึกด้วยจริงฉะนั้นกลับมานั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจไปเรียนด้านนี้โดยตรงไหมครับเหตุผลที่ได้รับแรงบันดาลใจไปเรียนนี่คืออะไรเป็นไงครับวันนี้วันแรกอากาศเศร้าเลยเศร้ามาก Good morning from London คมเหรอใช้ได้เลยจริงๆตั้งใจก่อนว่าอยากไปเรียนต่อโทเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าวางฝันไว้แล้วกันตอนเด็กว่ารู้สึกว่าถ้าเราไม่ไปเรียนปริญญาโทที่ต่างประเทศเรารู้สึกว่าเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้แหละครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพอผมเริ่มทำงานตั้งแต่ม.5 ม.6มันเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยได้ไปใช้ชีวิตแบบจริงๆเท่าไหร่เข้ามหาลัยก็เรียนแล้วก็ออกมาทำงานเรียนแล้วก็ออกมาทำงาน exchange program ก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาแบบสักปีนึงเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกับการที่จะได้แบบเหมือนกับว่าไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตด้วยตัวเองอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันตั้งเป้าแบบง่ายๆแบบนี้ก่อนแต่หมายถึงว่าทีนี้พอเราจะไปดูว่าแล้วเราจะเรียนอะไรที่สุดท้ายแล้วเราจะเบเนฟิตจากมันได้จริงๆไม่ได้แค่แบบไปแล้วเสียเวลาเฉยๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเข้าข้อมากกว่า entrepreneurship แล้วผมรู้สึกว่าโอเคที่ผ่านมาตอนตรีผมเรียน BBA เรียน marketing เนี่ยจริงๆผมมันค่อนข้างเป็นภาพใหญ่ค่อนข้างเป็นภาพใหญ่ในการที่เราทำสมมุติว่าเรามักจะถูกแทนตัวเองไปอยู่ในแบบบิ๊กเฟิร์มอยู่เสมอคิดแบบองค์กรใหญ่อยู่เสมออะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วพอมาทำเริ่มเปิดค่ายตัวเองเริ่มลองทำไอ้ตัววิทัลหรือลองทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแองเกิลของการเป็นสตาร์ทอัพมันมีหลายๆอย่างมากเลยจริงมันจริงกว่าด้วยแล้วนี่คือชีวิตจริงของพวกเราเพราะถ้าเกิดไม่ได้อยู่บิ๊กเฟิร์มไอ้ทฤษฎีที่เรียนมามันยากมากใช่แล้วผมจำได้เลยผมไปดูในเว็บของตัวคณะที่ผมจะเข้านะที่ UCL เขาบอกว่าเขาจะโฟกัสทุกอย่างแบบ on
ความเป็นจริงทั้งหมด แบบลีนที่สุดจริงที่สุดแบบลบทุกตำราทุกเฟรมเวิร์กใครที่มาถึงเราจะรู้สึกว่าเราจะมาเรียนแต่เฟรมเวิร์กไม่เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะสอนอะไรที่มัน practical ในชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจเว้ยก็เลยรู้สึกว่าเอานี้แหละก็เลยลองยื่นอันนี้แล้วก็ไปเรียนครับ ประสบการณ์ที่เรียนเป็นไงบ้างครับ 7 เดือนใช่ไหม เรียนในคลาส 7 เดือนนะครับแล้วก็ทำ dissertation 3 เดือน แต่ผมก็มาทำที่ไทย ก็ทำกลางคืนแล้วก็คอนซัลท์ออนไลน์เลยครับใช่ก็ ได้เรียนรู้อะไรบ้างหรือว่าประสบการณ์ที่สอนอะไรบ้าง ประสบการณ์จริงๆผมรู้สึกว่าหลักๆมันยัง based on framework เดิมๆที่เราเคยเรียน แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ไปเรียนเหล่านี้มันคือการยกตัวอย่างเคสขยายความเยอะขึ้นอะไรเงี้ยต้องอ่านเคส study เยอะขึ้นต้องแบบอ่าน article ต่างๆเยอะขึ้นแล้วก็หมายถึงว่าผมว่าพาร์ทหลักๆอ่ะมันเหมือนถกกันมากกว่าแล้วก็สิ่งที่มันสำคัญคือคลาสผม70 คนแต่ว่า32ประเทศโอ้คือแบบความหลากหลายแบบ diversity เต็มร้อยคือแล้วเขารู้ไหมว่าบิลกินเป็นศิลปินถ้าเป็นเอเชียนก็จะพอรู้บ้างถ้าเป็นแบบเป็นนักเรียนคนจีนคนแบบหรือว่าในอาเซียนอะไรเงี้ยเขาก็จะพอรู้บ้างแต่ว่าหลักๆคือถ้าเป็นยุโรปเป็นแบบอเมริกันเขาก็จะไม่รู้เลยเขาก็จะแบบ no idea ไปเลยคือผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันพิเศษคือหมายถึงว่าสมมติว่ามันมีโจทย์หนึ่งโยนลงมาเราจะเห็นเลยว่าพอมันไปอยู่ในคอนเท็กซ์ของคนที่มันมาจาก culture ที่หลากหลายวิธีคิด solution หรือแม้กระทั่งแบบสมมติแม้กระทั่งในกลุ่มของเราเองที่เรา brainstorm กันมันคนละเฉดหมดเลยครับมันคนละเฉดหมดเลยหมายถึงว่าไอเดียคนละแบ็กกราวด์คนละอะไรหมดเลยฝั่งคนอินเดียเขาก็จะมีแบบวิธีการคิดแบบนึงคนอเมริกันเขาก็จะมีวิธีการคิดแบบนึงฝั่งยุโรปก็จะมีความคิดแบบนึงคนจีนเขาจะมีความคิดแบบนึงฝั่งมิดเดิลอีสต์ก็จะคือผมรู้สึกว่ามันคือการถกที่มันแบบโอ้โหเหมือนเราไปนั่งฟังแบบคนมุมมองที่มันแบบไม่มีมุมไหนผิดอ่ะแต่ว่าแบบเราจะเห็นเลยว่าอันนี้แบบมาอยู่บ้านเราจะเวิร์กไหมเนี่ยไม่เวิร์กแน่เลยคนไทยจะคิดอย่างนี้ไหมเอ๊ะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอันนี้ไปอยู่ตรงนั้นจะเวิร์กไหมมันเหมือนกับว่ามันให้เราขยายประตูไอเดียมากขึ้นสเปกตรัมของเราขยายมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ได้แต่ได้มากผมว่าหลักๆคืออันนี้เลยแต่หมายถึงว่าผมว่าเอาจริงๆคือในพาร์ทของทฤษฎีหรือเฟรมเวิร์กอะไรเงี้ยผมว่าไม่ได้ขยายขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ใน fundamental framework ต่างๆซึ่งในนี้น่าจะมีประโยชน์เอาไปใช้ได้อีกหลายเรื่องเนาะเพราะว่าบิลกิ้นเองก็เป็นศิลปินจะเรียกว่าระดับโลกก็ได้มีศิลปินมีแฟนคลับจากหลายที่ทั่วโลกขอบคุณครับหรือว่าธุรกิจเองก็ต้องดีลกับต่างประเทศหรือถ้ามีโอกาสแสดงว่าอันนี้ก็อาจจะได้ใช้ประโยชน์เนาะผมว่าค่อนข้างแต่ผมว่ามันไม่ใช่แค่ในห้องเรียนนะผมว่านอกห้องเรียนไอการที่เราไปเห็นวิธีการใช้ชีวิตแบบเปิดคนที่นี่เขาเดินทางกันยังไงเขาสั่งอาหารกันยังไงแต่ละปัญหาของเขาเขาแก้กันยังไงอะไรเงี้ยเขาแบบ value chain ของเขามันเป็นยังไงผมว่าอันเนี้ยก็สำคัญแล้วก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งแบบที่มันเหมือนเสริมคลังทำอะไรบ้างอยู่นู่นชีวิตทั่วไปครับเอาจริงเลยนะครับก็ไปเรียนประมาณ 3-4 วันครับแล้วก็นอกนั้นก็เที่ยวเล่นหมดเลยครับเที่ยวเล่นแบบอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่อยู่ในลอนดอนครับอยู่ในลอนดอนแล้วก็เที่ยวก็เยอะครับ เที่ยวก็เยอะเหมือนกันก็เที่ยวแบบไหนปกติบิลกิ้นนี่เที่ยวยังไงหมายถึงว่าถ้ามี3วันอะไรเงี้ยผมก็จะไปโปรตุเกสไปฟินแลนด์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับไปแบบบางทีแบบไปหาเพื่อนอเมริกามาทีนึงอะไรก็จะพยายามแบบไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่หรือว่าถ้าวันทำในสิ่งที่ปกติหาโอกาสยากใช่แต่ถ้าวันไหนที่อยู่ในลอนดอนก็จะแค่ไปเดินเล่นกินกาแฟแบบไปเจอพี่ลูกกอล์ฟบ้างเจอบ้านบิลกิน2คนที่ออกเวิร์ดอ่ะทายอินให้ด้วยอ่ะเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ได้รู้สึกว่าพยายามจะไปเรียนรู้อะไรแค่เหมือนกับว่าไปใช้ชีวิตธรรมดาแล้วก็ไปดูว่าชีวิตปกติมันเป็นของชอบที่สุดคืออะไรกิจกรรมที่ลอนดอนหรือว่างานอดิเรกงานว่างที่ทำงานว่างที่ทำชอบที่สุดชอบเรียกเพื่อนมาเยอะๆที่บ้านแล้วก็มาทำกับข้าวกินโอ้น่ารักมากเลยแล้วก็เหมือนสลับกันวันนั้นคนนั้นทำเองครับทำเองครับแล้วก็เหมือนแบบแล้วก็แกสซิ่งกันแบบบางทีก็แบบดื่มกันต่อแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยบอกว่ามันแค่นี้แหละครับสุดท้ายมันก็คือเรื่องคนใช่ครับใช่การที่เรามีซึ่งก็เป็นเพื่อนใหม่ๆบ้างเพื่อนอะไรอย่างงี้เพื่อนใหม่ๆบ้างเพื่อนเก่าๆบ้างครับเข้าใจว่าระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยคนไทยก็บางทีสังเกตไม่เห็นเลยนะคือบิลกิ้นไม่ได้หายไปไหนเลยเข้าใจว่าบินกลับมาเกือบจะทุกอาทิตย์เข้าใจถูกไหมทำยังไงให้ยังมีงานอยู่เนี่ยสุดยอดเลยจริงๆมันก็จะนี่แหละครับ
ทำเพลงไว้ถ่าย MV ไว้ แล้วก็ปล่อยช่วงที่ไม่อยู่ แล้วก็มีแบบพวกคอนเทนต์โปรโมทหรือว่าคอนเทนต์ PR หรือแม้กระทั่งแบบสัมภาษณ์ออนไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะคอนเน็กกับคนอยู่ตลอดแล้วก็มันก็จะมีบางงานที่หมายถึงว่ามันก็จะออนในช่วงที่เราไม่อยู่แต่พอคนเห็นก็เลยอาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบยังอยู่อะไรอย่างงี้มั้งครับจริงๆผมไปตอนประมาณกันยาปีที่แล้ว ใช่2024ครับใช่แล้วผมกลับมาครั้งแรกคือปีใหม่เลยประมาณยาวเหมือนกันเนาะครับแต่ว่าช่วงนั้นก็จะมีแบบมีบินไปเกาหลีทีนึงไปแบบปูซานอะไรเงี้ยครับแล้วก็ปีใหม่แล้วพอหลังปีใหม่ปุ๊บผมก็กลับไปอีกแต่ช่วงหลังปีใหม่เนี่ยอันนี้กลับบ่อยมาก คือกลับ4-5 ครั้งครับในระยะเวลาประมาณ3 เดือนครับมีบางวีคแบบวีคต่อวีคเลยบางวีคก็กลับมาแบบกลับมาอาทิตย์นึงแล้วก็กลับไป2 อาทิตย์กลับมาอีกอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหนื่อยนะจริงผมว่าลอนดอนนี่ถ้าบินโอเวอร์ไนท์มันเหมือนแบบหลับตื่นนึงถึงเลยสบายครับแล้วอยากจะกลับไปอีกไหมฮะอยากจะเรียนอะไรอีกไหมหรือว่าพอละตอนนี้พักก่อนนะ ยังไม่มีความคิดเลยครับนอกเหนือจากเรียนนอกเหนือจากงานธุรกิจนอกเหนือจากงานบันเทิงมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วอยากทำอีกไหมมีอะไรที่คนไม่รู้ที่เป็นความฝันเล็กๆของบิลกินหรือเปล่า apart from ธุรกิจบันเทิงครับจริงๆก็ไม่มีแล้วนะพี่เนาะจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นการหาแองเกิลกับเดฟในแอเรียเหล่านี้แหละผมว่าธุรกิจนี่โหยังมีอีกหลายๆรูเลยที่เรารู้สึกว่าอยากลองไป explore อยากลองไปทำอยากลองไปดูอะไรเงี้ยแล้วผมว่าบันเทิงอ่ะมันจริงๆมันยังมีอีกหลายบทบาทที่อยากลองทำหรือหลายๆวิธีการอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่านี่แหละคือการแบบสร้างความตื่นเต้นในแต่ละวันแล้วก็แค่ผมว่าแค่ 2-3 อย่างนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้แล้วก็กำลังพอดีตัวอะไรครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตแล้วรู้สึกบิลกินทำได้ค่อนข้างดีคือการจะเรียกว่าคุยกับแฟนคลับไม่รู้เรียกว่าอะไรนะบริหารแฟนคลับหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยบิลกินวางตัวยังไงกับแฟนคลับหรือว่าคนที่เขาติดตามเราเพราะว่าบางทีผมไม่แน่ใจนะว่าพอเป็นศิลปินเบอร์นี้ที่มีแฟนคลับเยอะๆเนี่ยความเป็นส่วนตัวของเราเวลาเดินไปไหนเราจัดการเรื่องนี้ยังไงทำยังไงให้ทุกคนยังแฮปปี้อยู่ไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยผมรู้สึกว่าก็จริงใจตรงไปตรงมาจริงใจตรงไปตรงมาแต่หมายถึงว่าวิธีการจัดการผมรู้สึกว่าเราแค่ต้องทำทุกอย่างให้แฟร์หมายถึงว่าเราจะไม่มีการtreat อะไรที่เรารู้สึกว่าเรา treat คนกลุ่มนึงเท่ากันกลุ่มนึงไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเราพยายามจะรู้สึกว่าเราให้ทุกๆคนเท่ากันแต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าการวางตัวการพูดคุยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างเป็นปกติธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วผมไม่รู้คนอื่นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าแฟนคลับผมค่อนข้างน่ารักแล้วก็ค่อนข้างแบบมีเหตุมีผลมากหมายถึงว่าสมมติว่าเราบอกว่าวันนี้เราจะต้องเป็นอย่างนี้นะเพราะว่านี่คือส่วนใหญ่ทุกคนจะเข้าใจทุกคนจะเข้าใจแล้วทุกคนก็จะเหมือนกับว่าซัพพอร์ตเราครับผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าสมมุติว่าเราออกไปข้างนอกแล้วบางทีเราบอกว่าคนมาขอถ่ายรูปแล้วเราบอกขอโทษทีนะครับเราแบบเราถ่ายรูปไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนอาจจะเป็นสิ่งที่เราขีดเส้นไว้เพราะว่าถ้าเราให้แล้วเราต้องให้ถ่ายทุกคนถ้าเราให้ถ่ายไปทุกคนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบทำไมคนนั้นได้ถ่ายคนนี้ไม่ได้ถ่ายแล้วพอมันก็จะจัดการยากอะไรเงี้ยมันก็ผมรู้สึกว่าอธิบายอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเข้าใจหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารของส่วนตัวการสื่อสารของค่ายหรือการสื่อสารของอะไรเงี้ยเวลาที่เรามีเหตุผลอะไรเรามีเรื่องอะไรเราประกาศออกไปหรือตัวเขาเองแฟนคลับรู้สึกว่าเขามีปัญหาอะไรหรือว่าแบบเขาไม่พอใจหรือว่าเขามีคำถามกับตรงไหนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นการสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมาจริงๆใช้วิธีนี้มาตลอดผมว่าง่ายแค่นั้นเลยใช่ครับแล้วมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหมผมว่าอาจจะพูดหลายครั้งนะแต่ว่าเมสเสจที่ทุกครั้งเรารู้สึกผมคุยกับอะไรท่านก็จะบอกขอบคุณอะไรเงี้ยของบิลกินมีอะไรเป็นพิเศษไหมผมว่าแฟนคลับเป็นคนพิเศษแล้วกันเป็นคนพิเศษแล้วกันผมรู้สึกว่าเอาแบบตรงๆเลยก็คือเหมือนว่าเขาคือคนที่ทำให้คนที่ทำงานแบบผมอะมันสามารถไปต่อได้และมีคุณค่าได้หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าการที่เราเป็นศิลปินเป็นนักแสดงเราทำเพลงหรือเราทำงานอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่า
มันจะมีคุณค่าได้ มันเกิดจากคนให้คุณค่าแล้วมันก็เป็นงานที่หมายถึงว่าอยู่กับคนกลุ่มใหญ่ที่เรียกได้ว่าเป็นพับลิกครับคือถ้าเราไม่มีแฟนคลับแล้วมีคนที่ให้คุณค่าหรือชื่นชอบงานและสิ่งนี้มันไปมอบคุณค่าอะไรให้กับเขาอะผมว่ามันก็คงไม่ตอบออบเจกตีฟของงานที่เราเป็นแล้วผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกื้อกูลกันนะตัวเราเองเราสร้างงานที่เราก็เชื่อว่ามันจะไปสร้างความสุขหรือสร้างคุณค่าให้กับเขาตัวเขาเหล่านั้นทั้งหมดเขาก็เป็นคนที่เป็นความหมายของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เป็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำอยู่อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นบอนดิ้งที่มันพิเศษมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างคอนเน็กกับแฟนๆผมมากๆทุกๆคนทุกๆกลุ่มแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าอีเวนต์บางคนเราไม่เคยเจอกันเลยนะเราจะรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นเพื่อนกันเราเหมือนเป็นเพื่อนกันแบบเวลาแบบใครแบบต้องการความช่วยเหลือเราก็จะช่วยกันเวลาเราแบบเราต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะช่วยเรามันเหมือนเราแบบเป็นผมรู้สึกว่ามันเป็น relationship ที่มันพิเศษมากแล้วก็ขอบคุณจริงๆหมายถึงว่าขอบคุณที่มีบุคคลเหล่านี้ที่ทำให้เราเป็นคนพิเศษต่อกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าบิลกินเวลาผมอ่านข่าวต่างประเทศก็จะเห็นศิลปินอายุประมาณนี้เนี่ยก็จะมีความยากในการจัดการเนี่ยชื่อเสียงแฟนคลับโซเชียลมีเดียหลายคนต้องปิดโซเชียลมีเดียหรือว่าเซลฟ์เลิฟต้องกลับมารักตัวเองบางคนมีปัญหาอาจจะเรื่องสุขภาพจิตอะไรแบบนี้คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นยุคสมัยหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วตัวบิลกินมีอะไรแบบนั้นบ้างไหมมีความรู้สึกแบบนั้นบ้างไหมหรือเคยเจอเหตุการณ์อะไรลักษณะแบบนั้นบ้างไหมครับผมว่าอันนี้ก็คลาสสิกกับคนที่เป็น Public Figure เกือบจะทุกคนผมว่าพอเราเป็นเหมือนคนที่เป็นเหมือนคนที่มีคนเอาความคาดหวังมาวางไว้ที่เราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็จะมีความคาดหวังที่มันหลากหลายแล้วก็คือทำยังไงอ่ะมันไม่มีทางตรงใจทุกคนอะไรเงี้ยคือต้องมีทั้งคนที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าของผมจริงๆคนทักมาด่าผมทุกวันเลยนะคนพิมพ์มาด่าผมทุกวันคนมาแช่งผมอะไรเงี้ยมีทุกวันหรือไม่ก็นั่งจริงครับจริงผมว่ามันเป็นธรรมดาผมว่าทุกคนที่เป็น Public Figure ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเจออะไรเงี้ยหมายถึงว่าแม้กระทั่งแบบทีมงานหรืออะไรเงี้ยผมว่าทุกคนมีหมดแล้วหมายถึงว่ามันก็เป็นพลังงานที่ถ้าจัดการไม่ได้ผมว่ามันก็ค่อนข้างน่ากลัวอะไรเงี้ยแล้วบิลกินจัดการยังไงผมเพิ่งรู้ว่านี่แอบตกใจนะคนอย่างบิลกินทุกวันนะบางคนทักมาด่าผมทุกวันพี่คือแบบด่าแค่อาจจะเป็นเรื่องแบบเป็นคนใช่ไหมไม่ใช่บอทใช่ไหมเป็นคนนะครับเขาก็แบบเมื่อไหร่จะตัดผมสักทีผมยูนี่มันทุเรศมากไม่มีใครดูแลให้เหรอแบบทักไปด่าลามไปด่าถึงค่ายถึงผู้จัดการคือเหมือนว่าบางคนก็บอกว่าผมนี่ไม่แต่งหน้าไม่แต่งผมแต่งชุดอะไรคือแบบทำไมไปถ่ายรูปกับตรงนั้นทำไมยูแบบแต่งตัวแบบนี้คือคนมันติดกับทุกอย่างของเราไปหมดมันจะมีทั้งคนที่รู้สึกว่าซัพพอร์ตชื่นชอบแล้วคนที่แบบไม่ชอบแบบเพลงยูทำไมยูทำเพลงแบบนี้ทำไมยูไปรับงานแสดงแบบนั้นทำไมยูทำคือผมว่ามันทุกบริบทจริงมันจะมีคนที่แบบโหดมากคอยคาดหวังและวิจารณ์เราอยู่ตลอดเวลาอะไรกันผมรู้สึกว่าผมเข้าใจว่าหมายถึงว่ามันอาจจะมีคนที่รู้สึกว่าเขาแฮนเดิลกับสิ่งนี้ไม่ได้หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบความท็อกซิกในทุกๆวันของเขาที่มันต้องเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บิลกินจัดการได้จัดการยังไงผมรู้สึกว่าผมกรองแล้วกันผมกรองหมายถึงว่าจริงๆผมก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะบางคนที่มันพิมพ์อะไรแล้วมันด่าผมทุกวันผมก็จะไม่อ่านแล้วแต่หมายถึงว่าบางทีไม่ว่าจะเป็นความเห็นใน DM หรือว่าใน Twitter หรือต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางอันอ่ะมันมีประโยชน์เราก็รู้สึกว่าอะไรที่มัน make sense แล้วเราฟังแล้วมัน convince เราก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็จะหยิบมาปรับมาพัฒนาบางอันที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ make sense แบบคนเขาต้องการส่วนตัวผมก็จะรู้สึกว่าผมก็จะไม่เทคผมก็จะไม่เทคผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเลือกอะหมายถึงว่าผมจะทำอะไรต่างๆในชีวิตผมรู้สึกผมเลือกแล้วผมรู้สึกว่าผมทำใน area ที่เราไม่ได้ไปล้ำเส้นใครแล้วเราก็นี่คือตัวเราในพาร์ทที่เราจะเป็นเลยจะทดลองคุ้มกันนี้มันได้มาตั้งแต่ต้นเลยไหมคือเป็นคนจิตแข็งอย่างนี้หรือว่าเพราะพูดตรงบางคนนี่อายุแบบมากกว่านี้แล้วบางทีมันทำใจยากนะ
พูดตรงๆจู่ๆมีคนมาด่าเอาผมก็มีนะ มีกับทุกคนเหมือนกันมีตลอดมีดราม่าอะไรเราขนาดพี่เองเราบางทีเราก็หวั่นไหวพูดตามตรง ผมว่ามันจะมีช่วงช็อกเหมือนกัน ครับ มีช่วงช็อกแต่ว่าพอเราเริ่มสกรีนได้ว่าอันไหนที่มัน make sense ไม่ make sense อะผมว่ามันจะทำให้เราเหมือนกับว่ามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะอันนี้คือเฉพาะไอ้คำด่าที่มันแบบไม่สมเหตุสมผลนะแต่หมายถึงว่าถ้าเราพลาดอะไรอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันเหมือนเรา treat เขาว่าเราแบบมันเขาไม่ต้องเปิดหน้าพี่คือเขาไม่ต้องเปิดหน้าคือเขาด่าเรานี่แบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ anonymous หมดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคือคนเหล่านี้แบบพูดอะไรมาไม่ต้องรับผิดชอบแล้วก็ใส่อะไรมาแล้วเขายังไม่กล้าที่จะเปิดหน้าเลยหรือว่ายังไม่กล้าที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองพูดเลยเราจะไปเทคมันทำไมเราก็ไม่ใส่ใจแต่เราไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้ครับไม่ตอบโต้วิธีการเราก็คือกรองด้วยตัวเราเองก็กรองอันไหนดีเราก็เก็บไว้เอามาพัฒนาใหม่อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรกับเราก็จะไม่เทคมันไม่เทคครับทุกวันนี้ความสุขของบิลกิ้นคืออะไรจริงๆก็ทั่วๆไปเลยพี่ออกกำลังกายก็คาร์ดิโอแล้วก็เวทครับแล้วก็เรียนเต้นแล้วก็อยู่กับที่บ้านแหละผมหลักๆคืออยู่กับที่บ้านอยู่กับเพื่อนคือแค่แบบ spend time ด้วยกันทำอะไรแค่นี้ผมรู้สึกว่าอันนี้แบบอันนี้คือดีที่สุดเลยอันนึงที่สงสัยมากเลยทีมงานก็เล่าให้ผมฟังนะช่วงท้ายแล้วคือเราจะเห็นบิลกิ้นสามารถมีเวลากับครอบครัวตลอดเวลาได้แล้วก็สำหรับผมเป็นครอบครัวคนจีนเหมือนกันนะพี่ก็เป็นนะแต่ความสัมพันธ์แบบบิลกิ้นมันหายากนะคือมีความสนิทชิดเชื่อมีความไปบางคนเนี่ยอาจจะปีนึงเจอกัน2 ครั้งใช่ไหมแล้วก็สนิทเป็นคนๆอาจจะอย่างนี้ก็ได้แต่ว่านี่คือเราจะเห็นการสเปนไทม์คือเหมือนให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มันมาจากอะไรผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันเป็น culture ของที่บ้านเลยครับที่แบบจริงๆแล้วผมโตมานี่เมื่อก่อนนี่คือทุกคนเนี่ยนะอยู่บ้านเดียวกันหมดเลยแล้วก็เหมือนเราโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่ทุกๆเจนเขาโตกันมาแบบนี้แล้วก็เหมือนว่าลูกพี่ลูกน้องเราก็เล่นกันมาทุกวันอยู่กันมาทุกวันแล้วก็เราแยกบ้านกันอยู่มันก็ยังอยู่ใกล้ๆกันทุกวันอาทิตย์เราต้องมาเจอกันเหรอครับทุกวันสำคัญเราต้องมาเจอกันนะวันพ่อวันแม่วันเกิดอาม่าวันเชงเม้งวันเชียวพุ่งวันทุกอย่างอะ มันเยอะมากคือเราต้องปีนึงเจอกันบ่อยโอ้ยเจอกันทุกอาทิตย์ครับทุกอาทิตย์แล้วก็จะมีทริปที่เราไปเที่ยวด้วยกันบางทีก็ไปญี่ปุ่นกันทั้งบ้านอะไรเงี้ยแบบ20 คนคือทุกคนมันเหมือนเราถูกปลูกฝัง mindset ว่าเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้อะแต่ไม่ได้เกาะกลุ่มไว้คือต้องแต่หมายถึงว่าเราถูกสอนให้เรารักกันแล้วผมรู้สึกว่าพอเราถูกปลูกฝัง mindset เนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะคิดเผื่อคนเหล่านี้ตลอดสมมุติแบบใครไปกินข้าวอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อมาฝากอีก2 บ้าน 3 บ้านซื้อมาฝากคนที่บ้านใครไปไหนเขาก็จะชวนมาใครมีโอกาสอะไรดีๆใครมีอะไรต่างๆเขาก็จะคิดเผื่อคนที่บ้านน่ารักมากคือผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างคอนเนคกันมากๆอะไรเงี้ยคืออย่างรถที่บ้านอย่างเงี้ยครับ10 คันนี้ก็คือใครใช้คันไหนก็ได้นะจริงป่ะจริงครับคือแบบใครอยากใช้คันไหนก็หยิบกุญแจแล้วก็ใช้ไปแบบเดี๋ยววันนี้จะใช้คันนี้นะคือแบบเหมือนก็ของทุกอย่างเราก็จะถูกสอนว่าไม่มีของใครของคนทุกคนของที่บ้านเราแบ่งกันใช้เราแบ่งกันกินเราแบ่งกันอยู่เรามีอะไรดีๆเราแบ่งกันอะไรที่ใครมีปัญหาเราช่วยเหลือกันเลยน่ารักมากคือเหมือนกับว่าเราคอนเนคกันตลอดเวลาแล้วบิลกิ้นมีความฝันจะสร้างครอบครัวแบบนั้นไหมคิดยังหรือว่ายังถ้าผมมีครอบครัวนะผมก็อยากมีครอบครัวแบบนั้นผมอยากมีครอบครัวแบบนี้คือผมรู้สึกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเจอดาวไซด์ของความเป็นกงสีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าพอไปฟังคนอื่นนะบ้านผมไม่ค่อยมีเรื่องแบบความอิจฉากันเรื่องความอะไรเงี้ยมีนอร์มที่แข็งแรงแต่ว่ามันก็ค่อนข้าง flexible แบบไม่ได้มีความกดดันอะไรต่อใครขนาดนั้นอะไรเงี้ยอยู่กันด้วยความแบบ healthy relationship สุดๆนะครับจริงหายากมากเลยงั้นแต่ว่าถ้าเกิดมีครอบครัวของตัวเองก็อยากจะเห็นภาพแบบนี้เหมือนกันอยากเห็นภาพแบบนี้ครับอยากเห็นภาพแบบนี้แต่ว่าไม่ตั้งความคาดหวังแบบล็อกผลแล้วกัน ก็คิดว่าเราโตผมคิดว่าโดยธรรมชาติคือเราโตมาแบบนี้สิ่งที่เราจะส่งต่อไปมันก็คงถูกอินสไปร์มาจากสิ่งเหล่านี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเหลือแบบไหนและถูกปรับไปเป็นแบบไหนก็ตามธรรมชาติไปสุดท้ายแล้วกันนะครับมองตัวเองสักอีก5 ปีข้างหน้าแล้วกันสมมติได้เจอตัวเอง5 ปีข้างหน้าคิดว่าจะทำอะไรอยู่จะเป็นยังไงก็น่าจะร้องเพลงอยู่นะครับ ร้องเพลงแสดงแล้วก็
ผมว่าไม่น่าจะต่างจากสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้มากนะแต่ผมรู้สึกว่าในช่วงตั้งแต่ผมเปิดค่ายมา 2-3 ปีเนี่ยผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำแล้วสิ่งที่อยากจะทำต่อจากนี้ด้วยกันผมรู้สึกว่าหลังจากนี้มันจะเป็นเรื่องของเดฟล้วนๆว่าหมายถึงว่าใน area ที่เราทำอยู่เราจะทำอะไรบ้างหรือถ้าเราจะเปิดกล่องใหม่อะไรเหล่านั้นอ่ะมันก็คิดว่าไม่น่าจะมากระทบกับเส้นเดิมที่เราเคยทำอยู่อย่างเงี้ยครับผมไม่แปลกใจเลยทำไมใครๆก็รักบิลกินนะครับอีก5 ปีข้างหน้าหวังว่าจะได้เจอกันอีกมาอัปเดต โอ้ยครับพี่เคน เติบโตขึ้นมากๆ ได้เลยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับพี่